เช็คเช็คกับสวัสดีปีใหม่พี่น้องตรงโฮงและบรรดาแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ก็ทางวิทยุจะเริ่มทำการแสดงเลยเนาะนะครับเพราะเวลามีน้อยนะครับช่วงแรกก็จะเป็นเพลงลูกกรุงเก่าๆนะครับกล่อมบรรเลงเพลงไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าทุ่มไปจะเปิดงานนะครับนักรบฝากบทเพลงและยินดีต้อนรับนักเวียงโกไสเมืองแพร่สวรรค์ของล้านนาไทยชื่อเวียงโกไสแต่ครั้งโบราณการก่อนสวยเอ่ยงามแท้เมืองแพร่นครสมดังเป็นเมืองอมรกินสถานตำนานพระลอเย็นช่ำด้วยสายน้ำย่อมไหลมาจากแนวเนินทาพืชพันธุ์ธัญญาชูช่อแสนเพลินสานซึ้งเพลงซึ่งเสียงโซเอื้องดอยเจ้างามละออแหว่งช่อใบไว้เอ็นเล่นลมโอ้สายราตรีมีมนต์พลางคืนนั้นเราเคยนางชื่นเชยยอดชูผู้ชมหวานล้ำจำนานทั้งเสพสันถ้อยคำคารมปานประหนึ่งน้ำพึ่งประสมเล่าสายลงแสงเดินเพื่อนใจยามจากไปแล้วมิกแล้วคำหนึ่งด้วยความคิดถึงทราบซึ้งไม่มีลืมได้เหมือนดังต้องมนเข้าดนเดือดไทยฟังจำติดตรึงหัวใจเวียงโกไสฟังใจไม่เลยหม้อห้อมไม้สักปิ่นรักระลอช่อแห่สีเมืองลือเรื่องแพะเมืองผีคนแพร่นี้ใจงามโดยเฉพาะพี่น้องทุ่งโฮงนะครับยินดีต้อนรับบรรดาผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานกับฟ้าในครั้งนี้โอ้สายราตรีมีมนต์คลางคืนนั้นเราเคยนางชื่นเชยยอดทุกผู้ชมหวานล้ำจำนานช่างเสพสันถ้อยคำคารมปานประหนึ่งน้ำพึ่งประสมเล่าสายลมแสงเดินเพื่อนใจยามจากไปแล้วมิกแล้วกำเนิดด้วยความคิดถึงทรา
บซึ้งไม่มีลืมได้เหมือนดังต้องมนต์เท้าดนหรือไทยฝังช้ำติดตรึงหัวใจเพียงโกไซฉันไม่เคยลืมยินดีต้อนรับนะครับติดตามด้วยมนต์เมืองแพร่นะครับมอบให้กับทุกท่านเลยนะครับก็มอบให้ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาเที่ยวงานในครั้งนี้ชมวิถีพี่น้องไทยพลวนนะครับอลังการยิ่งนักนะครับงานกาฟ้าปีนี้นะครับคนใจหินกันแล้วกันในช่วงนี้ครับนักเรือกับการให้ฉันลืมเธอมันง่ายเสมอสำหรับคนใจหินถ้ามันต่างห่างกันเราฟ้าดินรักเกิดจากลายลิ้นกับรักที่มาจากใจให้สินะก็เราใช่เนื้อคู่กันจึงได้มีงานทำให้พันแปรไปแล้วจึงต้องสร้างตัวให้เสียเหงื่อใหญ่ถ้ารู้ถ้าเนื้อคู่ใครจะเปลี่ยนใจเลิกไปไทยนาฉันยังไม่ตายยังหายใจสบายและยิ้มได้เต็มหน้าคนขายลานหัวใจอยู่ทุกเวลาคืออยู่เป็นทุกตาให้สมน้ำหน้าอีกนาเธอปล่อยฉันเก็บความสงสารคืนไปแต่ถ้าจะให้ฝากไว้ก่อนความสงสารไว้วันหนึ่งโชคดีเธอได้แต่งงานช่วยสอนเตือนบุตรหลานอย่าทรมานพลานหัวใจคนฉันยังไม่ตายยังหายใจสบายและยิ้มได้เต็มหน้าคนใจลานหัวใจอยู่ทุกเวลาคืออยู่เป็นทุกตาให้สมน้ำหน้าอีกคราเธอปล่อยฉันเก็บความสงสารคืนไปแต่ถ้าจะให้ฝากไว้ก่อนความสงสารไว้วันหนึ่งโชคดีเธอได้แต่งงานช่วยสอนเตือนบุตรหลานอย่าทรมานลาหัวใจคน ฟังเพลงสบายครับบรรยากาศแดดร่มตกนะครับให้ทุกท่านมีความสุขกับเสียงเพลงนะครับ
เพลงเบาๆนะครับพวกเราเพลงของยอดรักสลัดแดงนะครับสาริกาไร้รังต้องขอกินบอยบินด้วยใจอาวรค่าที่พักผ่อนไปก่อนเธอสาริกาเพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดใจขาดทั้งคนจะเมตตาให้สาริกาพักนอนฟังนักร้องท่านต่อไปครับในตรงนี้ครับ
อยู่กับพวกเรานะครับวันนี้กับเวทีกลางนะครับในงานกำฟ้าไทยพวนนะครับปี 2569 นะครับช่วงนี้ก่อนเข้าสู่ช่วงของพิธีการและก็กิจกรรมต่างๆนะครับก็มีบทเพลงเพราะๆนะครับขับกล่อมบรรเลงทางด้านของเวทีกลางณแห่งนี้นะครับด้านหน้าเดินผ่านไปผ่านมาจับจ่ายซื้อของแล้วจูงมือลูกจูงมือหลานนะครับเดี๋ยวอีกสักช่วงหนึ่งก็จะมีกิจกรรมต่างๆของทางเวทีนะครับเพลงมีความหมายที่ดีครับช่วงนี้ก็จับจองโต๊ะที่นั่งทางด้านหน้าได้เลยนะครับในสักช่วงหนึ่งก็จะมีกิจกรรมต่างๆของทางเวทีนะครับให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังกันในลำดับต่อไปนะครับช่วงนี้ก็ให้ทีมงานและก็คณะกรรมการได้เตรียมตัวได้เตรียมกิจกรรมต่างๆด้านหน้าอีกสักช่วงหนึ่งกันแล้วกันนะครับ
พิเศษชื่นชอบก็แนะนำพวกเราได้อีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กันแบบลุกทุ่งหน่อยกันแล้วกันนะครับในช่วงแรกๆนะครับก็ยินดีต้อนรับพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่ชายพี่สาวทุกท่านด้วยนะครับช่วงนี้ส่งต่อความสุขกันไปเรื่อยๆผ่านบทเพลงกับพวกเราก่อนนะฮะคนให้รักชาติในศาสนาทาสองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเลี่ยมเนื้อนาบุญหากท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทนสยามใจบุญยังยิ้มเสมอ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตัวเองนะเจ้า
รูปกินหยาดฟ้าองค์ในล่าแหล่งให้คนชมงามสมคุณล่อทาน้ำพระไทยณหัวเจ้ายิ่งแม่กาลงยามพระทรงคตสารถ้ายิ่งหานยิ่งกล้าเกินพระยาสิงหราชทากลางศึกพระบาทเจ้าล้านโอ้ใครบ่เท่าพ่อคุณแม่โซสุดินโตเป็นเดือนดูเนื้อแผ่นดินแดนสวงเนื้อพวงหนุ่มนายเหล่าอนองลมสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอน้ำคุณหล่อเท้าเธอทรงสถิตณสวงใจดุมมีกาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่งแม่น้อยหนึ่งน้ำมาทายมาเนื้อทองก็จะสารถ้ายิ่งหายิ่งกล้ายกพระต้องชายแม้ในศึกรักพระยังยิ่งใหญ่นาถนงลงใจใครอุ่นนาปลาบอกกวนคู่บุญดังพ่อคุณแม่นสวงขอบคุณครับยินดีต้อนรับผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็ท่านประธานผู้เกียรติทุกท่านเลยนะครับวันนี้
มาสร้างสรรค์บรรยากาศในเวทีกลางอีกสักครู่นะครับทางพิธีกรจะดำเนินรายการนะครับจะมีการเปิดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับตอนนี้ก็ฟังอีกสักเพลงนะมนต์เมืองแพร่นะครับ เมืองแพร่เมืองงามสุขยามครั้งเดียวได้มาทุกสิ่งติดตรึงอุราครั้นได้มาหันษาพาชื่อตึกงามโบราณสง่างามเป็นแถวตะมึนมีผู้คนมากมายหลายหมื่นทั้งวันทั้งคืนระรื่นชื่นจริงเมืองแพร่เมืองงามดงรามโสภาผ่องพันกริยามารยาทนั้นช่างอ่อนหวานชะมอยอ้อยขอบอกตามตรงพน้องที่พูดด้วยจริงว่าจะให้รอบดิ้งสมเป็นยอดยิงน้องนางเมืองแพร่คุณเขารอบบางดุดดังกำแพงของเมืองต้นเอากล้วยไม้ช่อเลิศประเทืองน้องเอื้องเมืองแพร่พระธาตุศักดิ์สิทธิ์สวยสถิตคือพระธาตุช่อแห่ประเพณีทุกปีชาวแพร่ยึดเดี่ยวดวงแดงนมัสการเมืองแพร่เมืองงามเห็นมีสายลำน้ำยมซึ่งเป็นแหล่งคมนาคมของกรมป่าไม้ไทยนาสินค้าของชายสินค้าล่องใต้ส่วนใหญ่สำคัญมีป่าไม้องค์การเมืองรุ่งราวันหนอเมืองแพร่หม้อห้อมไม้สักดินรักพระลอช่อแห่สีเมืองลือเรื่องแพะเมืองผีดาวเพลงนี้ได้งามนะครับเมืองแพร่เมืองงามเห็นมีสายลำน้ำยอซึ่งเป็นแหล่งคมนาคมของกรมป่าไม้ไทยนาล่องสุ่งไหลไปสินค้าของไทยส่วนใหญ่สำคัญมีป่าไม้องค์การเมืองรุ่งราวันหนอเมืองแพร่ ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือขอบคุณมากครับ
อบคุณครับขอบคุณเสียงประมือขอบคุณครับพบกันนักร้องท่านต่อไป สวัสดีค่ะเรียนท่านประธานในพิธีค่ะท่านกุณกรกจิรันนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ค่ะเรียนนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงค่ะท่านสราวุฒิบืนโฮงนะคะท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ค่ะท่านพิภพฐานะวุฒิพงศ์นะคะตลอดจนท่านหัวหน้าส่วนราชการค่ะท่านผู้มีเกียรตินะคะและท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประเพณีกำฟ้าไทยพวนประจำปี 2569 ค่ะซึ่งจัดโดยเทศบาลตำบลทุ่งโฮงนะคะวันนี้ดิฉันนพมาศอินจันทร์ทำหน้าที่พิธีกรค่ะ และกับผมครับนายแพทย์ณัฐนินทร์เศรษฐวณิชครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรเช่นกันครับ สำหรับประเพณีที่งดงามนะคะที่พี่น้องชาวทุ่งโฮงนะคะได้ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมานั่นก็คือประเพณีกำฟ้าค่ะประเพณีนี้เป็นประเพณีดั้งเดิมนะคะที่นับถือและปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นเวลาช้านานค่ะตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะคะซึ่งไทยพวนในตำบลทุ่งโฮงนะคะได้มีความเชื่อว่าถ้าผู้ใดได้เข้าร่วมพิธีบวงสรวงกำฟ้าแล้วจะไม่ถูกฟ้าผ่านะคะและจะต้องปฏิบัติตัวตามประเพณีค่ะนั่นก็คือต้องอยู่กรรมนะคะความหมายของคำว่ากรรมฟ้าก็คืออยู่กรรมหรือการถือศีลนะคะเป็นการทำความดีละเว้นการทำบาปนะคะไหว้บวงสรวงบรรพบุรุษนะคะเทพยดาบูชาฟ้าให้คุ้มครองปกป้องรักษาให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขนะคะแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะคะในการปลูกพืชผลต่างๆค่ะนี่คือประเพณีความเชื่อที่พี่น้องชาวทุ่งโฮงนะคะไทยพวนจังหวัดแพร่ได้ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาค่ะครับซึ่งงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนนะครับเราในปีนี้เราจัดด้วยกัน3วันด้วยกันนะครับซึ่งเมื่อวานนะครับเป็นวันแรกกิจกรรมหลักๆก็จะเป็นการประกวดเทพบุตรกำฟ้าครับส่วนในวันนี้เป็นวันที่2ครับก็จะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับและมีการประกวดเทพีกำฟ้าด้วยครับสุดท้ายครับวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายจะมีขบวนแห่อันสวยงามวิจิตรงดงามมากๆเลยครับสำหรับนะคะประเพณีกำฟ้านะคะวันนี้ค่ะเป็นพิเศษสุดนะคะทุกท่านจะได้รับชมการแสดงแสงสีเสียงนะคะในตำนานนะคะนั่นก็คือเป็นตำนานของงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนนะคะและก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการต่างๆค่ะในลำดับต่อไปนี้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ปวงชนชาวไทยได้ร่วมกันถวายความอาลัยเพราะนั้นอีกสักครู่หนึ่งขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมพิธีดังกล่าวค่ะในลำดับต่อไปนี้นะคะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านและพี่น้องประชาชนทุกท่านได้ยืนขึ้นเพื่อสงบนิ่งนะคะเป็นการถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นเวลา 93 วินาทีขอเรียนเชิญค่ะ ขอบพระคุณครับขอเชิญทุกท่านได้นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยเพื่อรับชมพิธี
การแสดงค่ะวันนี้นะคะเราจะมีการแสดงค่ะของพี่น้องชุมชนนะคะ ครับผม ซึ่งเป็นการแสดงพลังความสามัคคีในการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามค่ะก่อนจะถึงงานพี่น้องทุ่งโฮงแต่ละชุมชนนั้นนะคะได้มีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซุ้มนะคะวิถีของไทยพวนค่ะซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทราบว่านะคะท่านประธานและท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ไปเยี่ยมชมนะคะและในลำดับต่อไปนี้ค่ะก็จะเป็นการแสดงต้อนรับนะคะทุกท่านค่ะชุดการแสดงชุดนี้นะคะเป็นการแสดงจากชุดหมู่ที่7นะคะชุมชนหมู่ที่7ค่ะเป็นการแสดงที่มีชื่อว่า เป็นการแสดงชื่อว่าขับพวนครับจากชุมชนหมู่ที่ 7 ครับ ผู้ควบคุมการแสดงคือคุณณัฐพรชัยเจริญครับ ค่ะสำหรับผู้แสดงนะคะคุณณัฐพรชัยเจริญค่ะเด็กชายชุติวัฒน์เอกโภคนะคะเด็กชายปวริศนะคะยุทธแสนเด็กหญิงนายาทิพย์นะคะยุทธแสนและคุณจินสุภายุทธแสนเชิญรับชมค่ะฟ้อนประกอบขับเสียงขวางโดยการยิบยกเอาขบวนการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าพวนนำมาเสนอให้บรรดาทานได้ขับสมกัน ประดิษฐ์บทฟ้อนโดยสมสนุกเพียสขาถ่ายทอดโดยศิลปะแสงจำปาอนุรักษ์และเผยแพร่โดยพยายามทำสิ่ง โอ้นอพ่อเมื่อแสงของพ้นบัวลาพาฟ้าใสเหือไก่ก่อตกปีกเปื้องขันจอยส่งเสียงฟุ้งหมู่นกอีเอียงก็บินแซวหากินนกแอ่นดินเวหาลาซอกกินแมงไม่ตามคงไห้หินกว้างเสียงควางแสนสางาฟุ้งนกทาแค่ห้องตามยาปากขังเสียงควางเป็นบ้านตั้งยุทธศาสตร์สำคัญที่เฮาเพียรแห่งหากดังหน่วยตาสองเบืองศัตรูเคืองทำหอนคนกำลังเข้ามาใส่วังยึดเอาให้ได้ให้กว้างเดินเป็นแต่บ่เป็นดังเว้าได้เสียท่าปลาลาใส่เสียงกว้างเฮา
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงขับพวนครับจากชุมชนหมู่ที่ 7 ครับ เป็นการแสดงที่สวยงามนะคะ ซึ่งเอกลักษณ์การแต่งกายนะคะ โดยเอกลักษณ์ของชาวไทยพวนทุ่งโฮงนะคะ นอกจากจะมีเสื้อหม้อห้อม เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษชาวไทยพวนแล้ว ก็ยังมีการแต่งกายที่งดงาม แล้วยังมีภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์อีกด้วยนะคะ ครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านพิภพฐานะวุฒิพงศ์ครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ครับขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับนักแสดงครับขอเรียนเชิญบนเวทีเลยครับและขอเชิญนักแสดงตัวแทนครับการแสดงขับพวนนะครับจากชุมชนหมู่ที่ 7 นะครับทั้ง 7 ท่านเลยนะครับ ค่ะ เพื่อรับของที่ระลึกจากท่านนายกองค์การบริหารส่วน ค่ะ จังหวัดครับ ค่ะวันนี้นะคะท่านนายกอนุวัฒน์วงศ์วันนะคะได้ส่งตัวแทนนะคะมาร่วมงานนั่นก็คือท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ค่ะท่านพิภพฐานะวุฒิพงศ์ค่ะนะคะก็ได้มอบของที่ระลึกเป็นกำลังใจนะคะในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีในการศิลปะการแสดงค่ะค่ะขอบพระคุณไปอย่างสูงขอเสียงปรบมือด้วยค่ะค่ะจากนั้นนะคะท่านวิภพฐานะวุฒิพงศ์นะคะจะยืนประจำโพเดียมด้านนี้เลยนะคะและในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญคณะกรรมการจัดงานนะคะนำโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงและคณะกรรมการจัดงานบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะค่ะเรียนเชิญท่านนายกสราวุฒิหมื่นโฮงนะคะนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงนะคะพร้อมคณะกรรมการจัดงานค่ะปีนี้นะคะจัดได้ยิ่งใหญ่สวยงาม3วันนะคะตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 21 นะมกราคม 2569 ค่ะเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะคะได้ร่วมสืบสารวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยพวนนะคะเรียนเชิญค่ะท่านนายกเทศมนตรีนะคะพร้อมคณะกรรมการจัดงานค่ะค่ะและในโอกาสต่อไปนี้นะคะท่านนายกจะนำทีมคณะกรรมการจัดงานยืนอยู่บนเวทีค่ะจากนั้นนะคะจะกล่าวต้อนรับนะคะท่านประธานพิธีพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะซึ่งการกล่าวต้อนรับวันนี้นะคะโดยท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ค่ะท่านพิภพฐานะวุฒิพงศ์ค่ะขอเรียนเชิญท่านได้กล่าวต้อนรับค่ะเรียนเชิญค่ะครับเรียนท่านคุณากรคดชัยฮิรันรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ประธานในพิธี ท่านนายอำเภอนิกรยักษ์กระจายนายอำเภอเมืองแพร่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้สื่อข่าวและตลอดจนถึงพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านกับผมนายพิภพฐานะวุฒิพงศ์ผู้แทนท่านนายกอนุวัฒน์วงศ์วันในฐานะผู้จัดร่วมนะครับงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนในวันนี้โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน 300,000 บาท ในวันนี้นะครับทางผู้จัดนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านคุณากรคดชัยฮิรันนะครับที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานนะครับในงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนประจำปี 2569 ในวันนี้บ้านทุ่งโฮงจังหวัดแพร่ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาติพันธุ์ไทยพวนมีความเป็นเอกลักษณ์ทั้งภาษาพูดการแต่งกายประเพณีและวัฒนธรรมที่โดดเด่นและหนึ่งในอัตลักษณ์ของชาวไทยพวนบ้านทุ่งโฮงคือการผลิตผ้าหม้อห้อมและซึ่งสืบสารถ่ายทอดมาชั่วอายุคนเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนบ้านทุ่งโฮงและยังมีความเชื่อเรื่องพิธีกำฟ้าจึงกลายมาเป็นประเพณีกำฟ้าไทยพวนในวันนี้ในนามของชาวตำบลทุ่งโฮงขอต้อนรับท่านคุณากรคดชัยฮิรันท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนถึงสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านที่ได้ให้มาเป็นประธานในวันนี้งานประเพณีกำฟ้าไทยพวนในวันนี้เป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทยพวนและเป็นแหล่งผลิตผ้าหม้อห้อมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอขอบคุณท่านทุกท่านเป็นอย่างสูงขอกราบขอบคุณครับท่าน
พิภพฐานาวุฒิพงศ์นะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของท่านอนุวัฒน์วงศ์วรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะคะ ได้กล่าวต้อนรับท่านประธานพร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนค่ะ ในลำดับต่อไปนี้นะคะ ก็จะขอเรียนเชิญนะคะ ท่านประธานในพิธีค่ะ ท่านคุณากรคชฮิรัญรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยท่านรองนายกเหล่ากาชาติจังหวัดแพร่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการได้ขึ้นบนเวทีค่ะ เพื่อรับฟังการกล่าวรายงาน ถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานจากนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงเป็นลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนะคะ ท่านรองนายกเหล่ากาชาติจังหวัดแพร่นะคะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากทุกท่านได้มาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงเลยทีเดียวนับว่าเป็นการผนึกกำลังในการที่จะส่งเสริมประเพณีอันดีงามร่วมกับพี่น้องประชาชนนะคะ นับว่าเป็นประเพณีประจำปีของชาวทุ่งโฮงเลยนะครับ ซึ่งในทุกๆปีนะครับทุกคนก็ตั้งตารอนะครับที่จะมาร่วมงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนในครั้งนี้ครับในทุกๆปีครับซึ่งก็จัดที่เดิมเลยนะครับก็คือสนามกีฬาเทศบาลตำบลทุ่งโฮงครับค่ะและการจัดกิจกรรมนะคะเป็นการแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องประชาชนนอกจากนั้นยังมีส่วนราชการนะคะที่ได้ให้การสนับสนุนในการจัดงานค่ะในวันนี้จะสังเกตเห็นว่าจะมีท่านหัวหน้าส่วนราชการนะตลอดจนท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะมาร่วมพิธีเปิดจำนวนมากเลยทีเดียวก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะค่ะและสำหรับในโอกาสต่อไปนี้นะคะก็จะขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงนะคะท่านนายกสราวุธหมื่นโฮงค่ะได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะเรียนท่านคุณากร โคชฮิรัญรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ที่เคารพอย่างสูงกับผมนายสราวุธหมื่นโฮงนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนประจำปี 2569 พร้อมด้วยประชาชนชาวตำบลทุ่งโฮงทุกคนขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนประจำปี 2569 ในวันนี้งานประเพณีกำฟ้าถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และมีความสำคัญยิ่งของคนไทยเชื้อสายพวนซึ่งแสดงออกถึงวิถีความเชื่อและมีความสำคัญยิ่งของคนไทยเชื้อสายพวนที่แสดงออกถึงวิถีความเชื่อแฝงด้วยความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณและการตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมคุณงามความดีซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการดำรงอยู่ในสังคมกิจกรรมทั้งหลายเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องคนไทยพวนทุกคนในตำบลภายใต้การอำนวยการและส่งเสริมสนับสนุนของเทศบาลตำบลทุ่งโฮงกระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศให้งานประเพณีกำฟ้าไทยพวนเป็นงานประเพณีระดับประเทศและระดับนานาชาติเมื่อพศ 2566 สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวตำบลทุ่งโฮงและจังหวัดแพร่เป็นอย่างยิ่งการจัดงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยลูกหลานคนไทยพวนทุกพื้นที่จะยึดถือเอาวันขึ้น3 ค่ำเดือน3 ใต้เดือน5 เหนือของทุกปีเป็นวันกำฟ้าครั้งที่ 1ในปีนี้ตรงกับวันที่ 21 มกราคม 2569 การจัดงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนประจำปี 2569 มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงออกซึ่งวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตและพิธีกรรมความเชื่อด้วยการนำเสนอวิถีชีวิตชาวไทยพวนในอดีตและปัจจุบันที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมราชชนกธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมมหาราชบรมนาถบพิตรมาเป็นหลักในการดำรงชีวิตนิทรรศการของชุมชนที่จัดแสดงบอกเล่าเรื่องทางด้านวัฒนธรรมประเพณีพิธีกรรมความเชื่อนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการประกวดเพื่อส่งเสริมการสร้างนวัตกรรมในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ผ้าหม้อห้อม
สินค้าสำคัญจากภูมิปัญญาท้องถิ่น อันเป็นเอกลักษณ์ของตำบลทุ่งโฮงมีการประกวดอาหารพื้นเมือง การประกวดด้านนาฏศิลป์การประกวดเทพีกำฟ้า เทพบุตรกำฟ้า การเดินแฟชั่นโชว์ชุดผ้ามอห้อม อันเป็นการส่งเสริมเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ในการแต่งกาย ด้านภาษา และความรู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยพวน สืบทอดไปสู่อนุชนรุ่นหลังต่อไป การจัดงานครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ วัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ เทศบาลเมืองแพร่ โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ โรงเรียนมารดาอุปถัมภ์ธนาคารออมสินสาขาทุ่งโฮงเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจากสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่ เจ้าหน้าที่อปพรผู้สื่อข่าว และหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน บริษัทห้างร้าน สถาบันการเงินรวมถึงสถานศึกษา ได้ร่วมจัดนิทรรศการและกิจกรรมในงานจำนวนมาก และการจัดงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนในปีนี้ ได้รับความร่วมมือจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการชุมชน ผู้นำกลุ่มต่างๆตลอดถึงพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลทุ่งโฮงซึ่งเทศบาลตำบลทุ่งโฮงในฐานะที่เป็นเจ้าภาพหลักของขอบพระคุณมาณที่นี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวให้โอวาทกล่าวเปิด และกระทำพิธีเปิดงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนตำบลทุ่งโฮงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ ประจำปีพุทธศักราช 2569 ต่อไปขอเรียนเชิญครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงกรรมการจัดงาน ท่านผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วน พ่อแม่ชาวทุ่งโฮงและชาวแพร่ทุกคน วันนี้ในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ผมรู้สึกได้รับเกียรติเป็นอย่างมาก ได้รับเกียรติให้มายืนอยู่ในสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ มีประเพณี และมีแนวทางในการเดินต่อไปข้างหน้าอย่างชัดเจน วันนี้ชาวทุ่งโฮงแสดงให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็นว่างานกำฟ้าไทยพวนเป็นงานที่คู่ควรกับประเพณีที่สำคัญที่สุดของจังหวัดแพร่ประเพณีหนึ่ง วันนี้เราได้แสดงออกถึงอัตลักษณ์ความโดดเด่น และเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องใส่เสื้อสีน้ำเงินที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นี้ วันนี้เราจะแสดงและวันนี้เราจะเชิญทุกคนผ่านสื่อมวลชนที่อยู่ณที่นี้ทุกท่าน เราจะตะโกนออกไปให้ดังที่สุดว่าชาวแพร่ของเรามีประวัติศาสตร์ที่ไม่เหมือนใคร มีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์มีความพิเศษ วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีและชาวทุ่งโฮงทุกคนที่ให้เกียรติมาร่วมงาน และจัดงานที่สืบทอดกันมาอย่างภาคภูมิใจ วันนี้เรามีอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่น ศิลปะและศาสตร์ของการสร้างสรรค์ เราจะก้าวไปสู่อนาคตของการที่ทำให้เสื้อหม้อห้อมไปสู่สายตาของชาวโลกอย่างภาคภูมิใจ วันนี้ในนามของท่านหัวหน้าส่วนที่ยืนอยู่หน้าที่นี้ทุกท่านเรามาสัมผัสความยิ่งใหญ่อันนี้ด้วยกัน และขอให้ทุกท่านร่วมกับผมในการเปิดงานกำฟ้าไทยพวนณที่แห่งนี้และร่วมกันกระทำพิธีเปิดงานประจำปี 2569 ไปพร้อมกันครับขอบคุณครับ สำหรับสัญลักษณ์ของพิธีเปิดงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่จะนำนะคะลูกแก้วนะคะซึ่งวางไว้ด้านหน้าเวทีค่ะ ซึ่งจะเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธี พร้อมด้วยท่านรองนายกเหล่ากาชาติจังหวัดแพร่ค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงและท่านรองพิภพฐานะวุฒิพงศ์ค่ะ4 ท่านค่ะด้านหน้าเวทีค่ะ ส่วนนะคะด้านหัวหน้าส่วนราชการนะคะและคณะกรรมการจัดงาน ขออนุญาตเรียนเชิญนั่นยืนนะคะเรียงแถวด้านหน้าโพเดียมให้เป็นแถวที่มีความสวยงามค่ะเรียนเชิญค่ะนะคะขยับมาด้านหน้าเวทีนะคะค่ะเพื่อการบันทึกภาพนะครับให้มีความสวยงามนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับจัดเรียงแถวนี่คือพลังอันยิ่งใหญ่นะคะและเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับในการพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนในวันนี้ครับซึ่งนะคะได้
ร่วมผนึกกำลังกันนะคะ จากทุกภาคส่วนและพี่น้องประชาชนค่ะในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ประเพณีกำฟ้าไทยพวนประจำปี 2569 จะเริ่มนับถอยหลังนะคะ5 4 3 2 1 และประกาศความยิ่งใหญ่ของการจัดงานค่ะ งานประเพณีกำฟ้าไทยพวนนะคะ โดยจังหวัดแพร่นะคะร่วมกับสำนักงานเทศบาลตำบลทุ่งโฮงค่ะวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะครับกับพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการครับงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนประจำปี 2569 ครับ ค่ะและขอเสียงปรบมือดังๆจากทุกท่านค่ะร่วมพิธีเปิดร่วมกันนะคะ ยิ่งใหญ่สวยงามค่ะสำหรับปีนี้นะคะ ซึ่งเราจะร่วมกันอนุรักษ์นะคะรักษาวัฒนธรรมนี้นะคะตราบนานเท่านานค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานจะกลับมายืนอยู่ตรงกลางเวที เพื่อบันทึกภาพร่วมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครับผม รียน ขอเชิญ ค่ะ ท่านประธานนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านรอง ค่ะ นายกเหล่ากาชาตินะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงนะครับได้บันทึกภาพร่วมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับและทางทีมผู้จัดงานทุกท่านครับกรรมการจัดงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนครับ วันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะคะ ทุกแขนงนะคะที่ร่วมทำข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ตลอดจนการถ่ายทอดสดนะคะให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับชม ถึงความยิ่งใหญ่สวยงามของการจัดงานประเพณีในวันนี้ค่ะ และปีนี้ด้วยนะคะขออนุญาตบันทึกภาพ หลังจากบันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นการมอบของที่ระลึกค่ะ ซึ่งนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงนะคะจะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับท่านประธานในพิธีค่ะ หลังจากที่บันทึกภาพเสร็จเรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้เรียนเชิญท่านสื่อมวลชนได้บันทึกภาพแห่งความยิ่งใหญ่สวยงามค่ะค่ะและลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านนายกสราวุฒิหมื่นโฮงนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงมอบของที่ระลึกนะคะ เป็นการขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านคุณากรโคชรีรันรองผู้ว่าการจังหวัดแพร่ค่ะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านสราวุฒิหมื่นโฮงนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงครับมอบของที่ระลึกแก่ท่านประธานในพิธีครับท่านคุณากรโคชหิรันครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ครับค่ะจากนั้นนะคะค่ะและเรียนเชิญนะคะคุณยุทธพันธ์บรรลือนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่มอบของที่ระลึกแด่ท่านพิภพฐานะวุฒิพงษ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ค่ะและนะคะจากนั้นนะคะคุณมงคลเชียงเนาค่ะกำนันตำบลทุ่งโฮงนะคะจะมอบของที่ระลึกขอบคุณท่านนิกรยะกระจายนายอำเภอเมืองแพร่ค่ะและลำดับต่อไปนะคะท่านพิภพฐานะวุฒิพงษ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่จะมอบเงินนะคะงบประมาณสนับสนุนการจัดงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนประจำปี 2569 เป็นจำนวนเงิน 300,000 บาท ให้กับเทศบาลตำบลทุ่งโฮงนะคะรับมอบโดยท่านสราวุฒิหมื่นโฮงนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงและเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ร่วมเป็นเกียรติในการมอบครั้งนี้ด้วยค่ะเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดแพร่ค่ะงบประมาณสนับสนุนนะครับ300,000 บาทครั ขอบบ คุณองค์การมหาส่วนจังหวัดแพร่ค่ะค่ะก็เสร็จสิ้นนะคะในเรื่องของการรับมอบเงินสนับสนุนในครั้งนี้นะคะขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะคะขอบคุณท่านประธานในพิธีค่ะและลำดับต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมต่อไปนะคะวันนี้ท่านประธานในพิธีจะได้ไปรับชมกิจกรรมต่างๆนะคะด้านหน้าเวทีต่อไปค่ะค่ะแล้วก็ขอบคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่าน
หัวหน้าร อง ส่วนนะครับ และก็คณะกรรมการจัดงานทุกๆท่านนะครับสำหรับในการพิธีเปิดนะครับที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ และลำดับต่อไปเราก็จะเข้าสู่การแสดงต่างๆนะครับในเรื่องของพิธีเปิดการประเพณีกำฟ้าครับซึ่งก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับแล้วก็จะมีการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดหม้อห้อมตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและไปถึงอนาคตเลยนะครับ ก็เป็นการแสดงที่สวยงามนะคะสำหรับทุกท่านที่รับชมอยู่ที่นี่นะเจ้าหรือว่าเจ้าพออยู่ตั้งบ้านเจ้าก็สามารถที่จะได้นะเจ้าพอแล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะเจ้าเกี่ยวกับประเพณีกำฟ้านะเจ้าเนาะเปิดห้องว่าปาฏิหาริย์ฟ้าศรัทธาไทยพวนนะเจ้าวันนี้เนาะเขาก็ได้มีนะเจ้าการแสดงแสงสีเสียงเจ้าค่ะและสำหรับนะเจ้าบ้านตุงโฮง ครับ เราเป็นหมู่บ้านตีเปิ้นบอกว่าตำบลตุงโฮงมีตึงมดเนี่ย7หมู่บ้านเนี่ยเจ้าเป็นคนพวนโดยสายเลือดเนี่ยเจ้าประมาณ 95% จำนวนประชากรก็ 2,963 คนเนี่ยเจ้าสำหรับบ้านตุงโฮงเดิมจื่อเป็นห้องว่าบ้านทั้งโฮงเนี่ยเจ้าคำว่าทั้งหมายถึงทั้งที่รองรับการตีเหล็กเนี่ยเจ้าคำว่าโฮงก็เป็นภาษาพวนเจ้าหมายถึงสถานที่ที่เป็นแอ่งลึกลงไปเนี่ยเจ้าก็บ้านตุงโฮงเนาะตะกอนเปิดห้องบ้านทั้งโฮง ครับผม ตอนหลังมาก็อาจจะเป็นคำที่เพี้ยนมาเป็นคำว่าทุ่งโฮงนะคะไทยพวนบ้านทุ่งโฮงนะคะมาจากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะว่าเดินทางมาจากเมืองพวนแขวงเมืองเชียงขวางนะคะ และประวัติศาสตร์นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะในเรื่องของประเพณีที่สืบทอดกันมา เพราะฉะนั้นในลำดับต่อไปนี้ค่ะ ขอเชิญ จะ ทุก ได้ช ท่าน ม นะครับพบกับแสงสีเสียง ประวัติประเพณีกำฟ้าไทยพวนครับในชื่อชุดการแสดงปาฏิหาริย์ฟ้าศรัทธาไทยพวนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงแสงสีเสียง ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะได้พบกับเพชรฆาตล้านนาดาวแพร่ปุ้ยไข่มุกครับแชมป์ไทยไฟฟ์คาดเชื่อครับมารับบทเป็นเพชรฆาตครับและออกแบบการแสดงกำกับโดยคุณนันทนิตบอยนะครับและคุณพีรนัทดวงพันธ์ครับ ในรอยจารึกแห่งการเวลา ย้อนไปณผืนเมืองพวนอันไกลโพ้นที่นั่นคือตักกศิลาแห่งอารยธรรม คือที่สถิตของจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งดังภูผาและอ่อนโยนดังสายลมเราคือไทยพวนผู้หญิงทนงในเอกราช และจงรักต่อผืนแผ่นดินเกิดด้วยหัวใจโอ้นอพ่อเมื่อแสงของพ้นบัวลาพาฟ้าใสเหือไก่ก่อตกตีเปื้องคันจอยส่งเสียงฟุ้งหมูนก
นตู้เครื่องคำฮอนคนกำลังเข้ามาใส่วังยึดเอาให้ได้ให้กว้างเดินเป็นแต่บ่เป็นดังเว้าได้เสียท่าปลาลาใส่เสียงกวางเฮาผมใจฟาดคืนตีตานได้ป่าสานกันเข้าห่วมแหงกับแขวงอื่นรักษาพื้นล้านสร้างให้เฮาได้อยู่เย็นพี่น้องเอ่ย อนุรักษ์และเผยแพร่โดยพยานเป็นสีเมือง โอ้นอสิบ่เห็นความทุกข์สิ่งใดมาต้องก็มากจองขายสมยมหนาวและก็โอยสิหายโพยพญาติหายสิเขียวปีนป้องใบตกมาตอนท้ายนี้เฮียมขอกล่าวอวยพรขอวิงวอนคุณพูดพาทำองค์เจ้าขอให้มานำเข้าบันดาลและอยู่ทรงขอให้พงที่น้องยืนมันหมื่นปีเว้ามาฮอดบ่อนนี้เฮียมขออวยพรใสให้แก่สุนกลางนำอายุยืนยาวล้ำนำผ้าพงพันเสื้อสาวลาวทุกสนเผ่าไปถึงจุดบ่อนเป่าที่ลาวมุ่งปรารถนาลาลงเท่านี้แล้ว ในอดีต เจ้าชมพูกษัตริย์เมืองพวน ได้ร่วมมือกับเมืองเวียงจันทร์ยกทัพไปรบจนชนะหลวงพระบาง หลังจากนั้น เจ้าชมพูได้ประกาศเอกราชไม่ยอมเป็นเมืองขึ้นต่อใครทำให้เจ้านนท์แห่งเมืองเวียงจันทร์โกรธแค้นมาก จึงยกทัพมาปราบเมืองพวน และจับเจ้าชมพูไปประหารชีวิต เมื่อคมดาบคมขู่ เมื่ออิสรภาพถูกจองจำแต่ศรัทธามิอาจถูกทำลาย เจ้าชมพูได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อฟ้าว่า ชีพนี้ยอมวาย แต่ใจจักไม่เป็นทาส
ฟ้าพิโรธสะเทือนดินห่อประหารหักสะบั้นนี่คือประกาศสิทธิ์จากสวงสวรรค์ว่าคนพวนคือผู้ที่ฟ้าคุ้มครองตั้งแต่นั้นมากำฟ้าจึงไม่ใช่แค่ประเพณีแต่คือคำสัญญาระหว่างเรากับฟ้าฟ้าคุ้มครองเจ้าแผ่นดินพวนจงเป็นของเจ้าสืบไปเมื่อภัยจากแดนไกลมาถึงฝรั่งเศสเข้าครอบครองเราจึงต้องละทิ้งเรือนชานมุ่งหน้าสู่แผ่นดินสยามแผ่นดินร่มเย็นของพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5มองดูให้ดีนี่คือผืนแผ่นดินที่ทอจากศรัทธาของบรรพบุรุษประเพณีกำฟ้ายังยืนยงเพื่อบอกให้โลกได้รู้ว่าตราบใดที่ฟ้ายังอยู่คู่ดินคนควรทุ่งโฮจักไม่มีวันลืมรากเหง้าและจักสง่างามอยู่ผืนแผ่นดินนี้สืบไป
เทศลาวละพายพุ่นลุนปู่ทวดตาทวดลีภัยลงใต้ต่ำโอพยพความน้ำของเขาสุทินไทยแต่โดนแลพงสายพี่น้องเฮาทางพี่เยี่ยมขอแปลงคำเว้าเป็นก้อนน้ำตาลกราบทางข่าวพี่น้องทางพี่คอยสาบายพ่อเจ้าเสื้อสายเลือดเดียวกันพี่น้องเอ๋ยมีหลายอันคือกันบ่ต่างกันพอน้อยคอยลำแลสีหน้าอาพรทุกสิ่งอย่างทั้งท่าทางปากเว้าสักมือดำดังเดียวพะนั้นแลยามเมื่อมาพบพ่อแสนสื่นสมใจพี่น้องเอ๋ยบ่สร้างใครว่าจะสิ่งใดมาเว้าเยี่ยมขอเอามือน้อมประนมก่อนน้อตานต่อขอขอบใจพี่น้องทางที่ผู้สู้คนพะนั้นแลครับก็จบไปแล้วนะครับกับการแสดงแสงสีเสียงปฏิหารฟ้าศรัทธาไทยพวนครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่นะคะและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ค่ะทุกท่านได้ชมไปแล้วเนี่ยเจ้าว่าประวัติความเป็นมาของประเพณีกำฟ้านะคะครั้งเมื่อที่เพชฌฆาตจะใช้หอกแทงนั้นฟ้าก็เลยผ่านลงมาที่หอกนะคะทำให้หอกนั้นหักสะบั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเจ้าก็ทำให้นะคะในส่วนของเจ้าชมพูนั้นนะคะก็ถูกปล่อยตัวกลับมาครองเมืองพวนตามเดิมค่ะและก็ในส่วนของงานประเพณีกำฟ้านะคะก็เป็นสิ่งที่บอกว่าตราบใดที่ยังมีฟ้าตราบนั้นเรายังพี่น้องไทยพวนนะคะก็นับถือว่าจะมีสิ่งที่คุ้มครองค่ะนะคะเพราะว่าประเพณีกำฟ้านะคะก็คืออยู่กรรมหรือถือศีลนะคะต้องทำความดีค่ะเว้นการทำบาปนะคะแล้วก็บวงสรวงบรรพบุรุษค่ะอย่างเช่นพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการบวงสรวงเจ้าชมพูค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เคารพนับถือของพี่น้องไทยพวนนะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เช้าค่ะจะมีการบวงสรวงเจ้าชมพูค่ะในส่วนของการกำฟ้านะคะก็จะมีการกำหนดนะคะซึ่งการกำฟ้าครั้งแรกนะคะเดือน3ใต้เดือน5เหนือนะคะและวันขึ้น2ค่ำ
เริ่มกำตั้งแต่หลังจากกินข้าวเย็นไปจนถึงวันรุ่งขึ้นก็คือ3 ค่ำนะหลังกินข้าวเย็นแล้วจึงพ้นนะคะและกำที่2นะคะเดือน3ใต้เดือน5เหนือค่ะนั่นก็คือขึ้น8 ค่ำเริ่มตั้งแต่หลังกินข้าวเย็นไปจนถึงขึ้น9 ค่ำนะคะหลังจากกินข้าวกลางวันแล้วจึงพ้นค่ะและอีกอันหนึ่งก็คือกำครั้งที่3เดือน3ใต้ค่ะเดือน5เหนือนะคะขึ้น12 ค่ำเริ่มจากกินข้าวเย็นแล้วไปถึงเช้าวันขึ้น13 ค่ำหลังจากกินข้าวเช้าแล้วพ้นค่ะซึ่งในส่วนของประเพณีกำฟ้านะคะพี่น้องเขาก็ไทยพวนก็จะถือว่ากำคือการหยุดพักนะคะจนจากการทำงานทุกชนิดเป็นการระลึกถึงความสำคัญนะคะฟ้าหมายถึงท้องฟ้านะคะแหล่งที่ทำให้เกิดฝนทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ค่ะรวมกันนะคะก็จะหมายถึงวันหยุดงานเพื่อบูชาฟ้าวันศุกร์ดิบนะคะวันนี้เป็นวันศุกร์ดิบนะคะขึ้น2 ค่ำเดือน3ก็จะเตรียมเครื่องเส้นไหว้ต่างๆนะคะอย่างเช่นเขาจะมีการทำข้าวหลามมีการทำข้าวจี่มีการทำบายสีนะคะพรุ่งนี้ก็จะไปบวงสรวงนะคะและพรุ่งนี้วันกำฟ้าคือขึ้น3 ค่ำเดือน3อาหารของพี่น้องไทยพวนนะคะก็อย่างเช่นมีอะไรบ้างฮะฝอกบค่ะฝอไข่นะคะแจวมะเด่นนะคะขนมเกลือแล้วก็อักปลาค่ะและอีกหลายอย่างเลยค่ะโอ้โหเดี๋ยวผมชอบอักปลามากๆเลยครับพี่ต่ายครับค่ะและสำหรับต่อไปค่ะสำหรับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงชุดแฟชั่นโชว์ชุดหม้อห้อมนะครับตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนไปถึงอนาคตเลยครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะวันนี้เรา2 คนครับพี่ต่ายครับค่ะในส่วนของวันนี้จะมีการนะคะเดินแฟชั่นนะคะในชุดผ้าหม้อห้อมซึ่งถือว่าทุ่งโฮงเป็นแหล่งผลิตเสื้อหม้อห้อมที่เก่าแก่และดีที่สุดในโลกนะคะยิ่งใหญ่ด้วยนะคะแต่ในส่วนของพิธีกรวันนี้นะคะมาในชุดของลาวหลวงพระบางค่ะนะคะจากแคทริยาผ้าสมัยใหม่และภูสิตาก็เมืองหลวงพระบางเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรนะคะเป็นจากลาวพางตอนเหนือนะครับในอดีตแล้วก็จะมีความสัมพันธ์กับชาวไทยพวนด้วยเช่นกันครับตั้งแต่เมืองเชียงขวางนะครับทางด้านศิลปะวัฒนธรรมที่มีความสัมพันธ์กันมาอย่างช้านานเลยครับพี่ต่ายครับเป็นชุดแต่งกายในวันนี้ด้วยนะคะและลำดับต่อไปเจ้าท่านจะได้พอการแสดงนะเจ้าก่อนที่จะพบกับการแสดงแฟชั่นโชว์นะครับตอนนี้ขอเชิญนักแสดงนะครับนักแสดงแสงสีเสียงนะครับที่จะขึ้นบนเวทีใช่ไหมครับเพื่อถ่ายรูปนะครับขอเรียนเชิญนักแสดงแสงสีเสียงเมื่อสักครู่นะครับการแสดงแสงสีเสียงปฏิหารฟ้าศรัทธาไทยพวนนะครับขอเชิญบนเวทีนะครับเพื่อบันทึกภาพร่วมกันนะครับเรียนเชิญครับค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญนักแสดงค่ะขออนุญาตบันทึกภาพบนเวทีนะคะการแสดงที่ผ่านไปนะเจ้าก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของประเพณีกำฟ้านะคะค่ะและเดียวกันนี้นะคะกับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะท่านรองผู้ว่าการจังหวัดแพร่นะคะพร้อมด้วยท่านรองนายกเหล่ากาชาติจังหวัดแพร่ท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงนะคะและตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ค่ะนะคะท่านวัฒนธรรมจังหวัดค่ะท่านท่องเที่ยวนะคะและท่านผู้บริการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่บนเวทีเพื่อบันทึกภาพนะคะร่วมกับนักแสดงค่ะเรียนเชิญค่ะครับขอบพระคุณนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับให้เกียรติร่วมบันทึกภาพกับนักแสดงแสงสีเสียงของเรานะครับในคืนวันนี้นะครับวันพิธีเปิดนะครับประเพณีกำฟ้าไทยพวนนะครับปี 2569 ครับค่ะเป็นการแสดงที่ทำให้พี่น้องประชาชนนะคะได้รู้จักนะคะแล้วก็ได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาใช่แล้วว่าคำว่ากำฟ้ามาจากไหนนะครับมีประเพณีอย่างไรและทำไมถึงกำฟ้านะคะแล้วก็นับถือฟ้านะคะในส่วนของพี่น้องไทยพวนค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เห็นประวัติศาสตร์เราได้เห็นถึงสาเหตุนะครับของการจัดชุดประเพณีกันเกิดขึ้นนะครับที่มาที่ไปนะครับของการจัดตราบใดที่มีฟ้าตามนั้นเราจะมีฟ้าที่คุ้มครองนะคะและเราก็จะร่วมกันทำดีนะคะแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมค่ะในตอนนี้นะคะบันทึกภาพนักแสดงนะคะแสงสีเสียงค่ะขอเสียงปรบมือกับนักแสดงค่ะขอบพระคุณนะคะและขอบคุณนะคะท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติด้วยค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากเพชรฆาตนะครับคนที่รับบทเป็นเพชรฆาตเป็นดาวแพร่ปุ๋ยไข่มุกแชมป์ไทยไฟว์คาดเชื่อและขอเสียง FC
ดาวแพร่หน่อยค่ะ เปิดเพื่อกันดาวแรกค่ะปุ๋ยไก่มุกนะคะแชมป์ไดฟ้านะคะกล้าเชื่อค่ะ มารับบทเพชฌฆาตด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะดาวแพร่ก็ลูกหลานชาวจังหวัดแพร่นะคะ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับ ขอบพระคุณนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับท่านรองนายกเหล่ากาชาตินะครับรวมไปถึงท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลทุ่งโหงนะ ค่ะ ครับ ขอบคุณด้วยนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังทักทายกับดาวแพร่วันนี้สวมบทบาทเป็นเพชฌฆาต แต่ไม่ นะคะ ไม่ได้ฆ่านะ เพชฌฆาตไม่ได้ฆ่าเพราะอะไร แต่ความ พี่ ศั สาก ดิ์สิทธิ์ของฟ้าที่ปกป้องคุ้มครองเจ้าชมพูวันนี้ขอบคุณท่านนะคะคุณนิกรพจน์รันรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ขอบคุณท่านระวาดอ่อนนะคะรองนายกเหล่ากาชาติจังหวัดแพร่ และท่านผู้มีเกียรตินะคะลำดับต่อไปค่ะความสวยงามเจ้า ความสวยงามที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าที่แห่งนี้คือ แหล่งผลิตผ้าหมอหอม ใช่แล้วครับ ที่มีชื่อเสียงระดับโลกที่ทุกคนก็จะได้รู้จักนะครับ แล้ววันนี้เรามาเชิญพบกับแฟชั่นโชว์ชุดหม้อห้อม ตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนถึงอนาคตเลยว่าจะมีวิวัฒนาการเป็นอย่างไรครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแฟชั่นโชว์ชุดหม้อห้อมครับ นี่คือการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดหม้อห้อมซึ่งได้มีการออกแบบได้อย่างสวยงามนะคะ จากเป็นเสื้อสีมาลายครับ จะไม่ว่าจะเป็นการนำผ้านะคะที่มีลวดลายสวยงามนำมาออกแบบค่ะให้กับยุคสมัยและก็สามารถสวมใส่ได้หลาย ๆ โอกาสค่ะ ใช่ครับสังเกตนะครับลายผ้านะครับจะบ่งบอกถึงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องราวต่างๆนะครับในชุมชนทุ่งโฮงจังหวัดแพร่รวมไปถึงวัฒนธรรมผ้าในจังหวัดแพร่ด้วยเช่นกันครับพี่ต่ายครับ เพราะลายผ้าแต่ละลายนั้นนะคะจะมีลวดลายที่สวยงามบ่งบอกถึงวิถีชีวิตนะคะความเป็นอยู่นะคะสะท้อนถึงวัฒนธรรมของแหล่งชุมชนนั้นๆค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผ้าในลวดลายของชาติพันธุ์นะคะที่นำมาอยู่ในชุดการแต่งกายซึ่งในจังหวัดแพร่นั้นก็มีชาติพันธุ์หลากหลายนะคะที่อาศัยอยู่ไม่ว่าจะเป็นของพี่น้องอาคานะคะของพี่น้องไทยลื้อของพี่น้องเผ่ามงนะคะของพี่น้องกะเหรี่ยงนะคะก็ล้วนแต่จะมีผ้านะคะลายของกลุ่มชาติพันธุ์ที่สวยงามแล้วก็นำมาผสมผสานกับการออกแบบโดยคนรุ่นใหม่นะคะจึงเป็นชุดสวยงามที่เหมาะสมกันอย่างยิ่งผสมผสานได้อย่างกลมกลืนกับผ้ามอฮอมค่ะ เรียกว่าอะไรว่าเอาวัฒนธรรมนะครับนำไปสู่เรื่องของเทคโนโลยีและก็ความทันสมัยนะครับซึ่งจะสามารถใส่ได้ในทุกๆงานนะครับ เคยได้ยินไหมคะใส่หม้อห้อม ใส่แล้วสวยงามใส่แล้วสบายตา จะใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ แล้วก็ยังเป็นการที่เราจะนำสินค้าของเราสู่ตลาดสากลด้วยนะคะ ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะการสร้างรายได้ให้กับชุมชน นอกจากจะเป็นชุดออกแบบดั้งเดิมที่เราสวมใส่ แต่ยังสามารถนำความทันสมัยสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ แล้วก็จะสามารถที่จะมีตลาดนะคะที่จะเข้าถึงนะคะกลุ่มผู้ที่ชอบในเรื่องของการแต่งกายนะคะในผ้าพื้นเมือง
อย่างจะเห็นชุดนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพี่น้องไทยลื้อนะคะเป็นลายของไทยลื้อค่ะ อันนี้อาจจะไม่ถึงว่าตอนนี้ไม่มองเนาะไม่มองเลยแต่ว่าความสวยงามนะคะของการออกแบบลายผ้า และนำผ้านั้นนะคะมาตัดเย็บเป็นชุดที่สวมใส่นะคะก็เป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะของคุณยุคใหม่นะคะที่อยากจะให้สวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัยและหลากหลายโอกาสค่ะ ก็สะท้อนถึงอัตลักษณ์นะครับวัฒนธรรมของชุมชนไทยพวนนะครับชุมชนมองห้อมทุ่งโหงจังหวัดแพร่ครับสู่สายตาชาวโลกเลยครับ ค่ะความสวยงามนะคะก็ถูกนำเสนอโดยเยาวชนคนจังหวัดแพร่ค่ะแล้วก็ให้การสนับสนุนน้องๆนะคะมีได้ร่วมสืบสานในเรื่องของการแต่งกายอัตลักษณ์การแต่งกายแต่ว่าในแบบดั้งเดิมเราอาจจะมีชุดนะคะในผ้ามะห้อมเสื้อมะห้อมสิ้นแรกผ้ามะห้อมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์เป็นชุดที่ไปร่วมงานต่างๆหรือชุดในการทำงานได้ค่ะ นี่คือความยิ่งใหญ่สวยงามนะคะของผ้าเมืองแพร่นะคะและฝีมือการออกแบบโดยคนเมืองแพร่ขอเสียงปรบมือค่ะ ยิ่งใหญ่สวยงามนะคะหลายท่านนะคะก็แอบที่จะชุดนี้สวยงามจับจองได้นะคะท่านสามารถนำไปเป็นชุดการแต่งกายในการร่วมงานต่างๆได้อย่างเหมาะสมและสวยงามค่ะนี่คือนะคะการนำนวัตกรรมนะคะในเรื่องของผ้านะคะแล้วนำมาผสมผสานกับภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะในเรื่องการออกแบบลายผ้าและนะคะคิดนะคะในเรื่องของการออกแบบชุดได้อย่างสวยงามจริงๆค่ะชุดนี้คือการแสดงแบบนะคะชุดหม้อห้อมของจังหวัดแพร่นะคะของพี่น้องชาวทุ่งโฮงค่ะเป็นฝีมือของชาวทุ่งโฮงนะครับเป็นฝีมือของชาวแพร่เรานั่นเองครับซึ่งก็แสดงถึงความสวยงามนะครับความประยุกต์ทันสมัยใส่ได้ในทุกๆงานนะครับค่ะและเราจะก้าวสู่เวทีสากลนะในเรื่องของหม้อห้อมแพร่ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะค่ะสำหรับการแสดงนะคะแฟชั่นโชว์ชุดนี้นะคะชุดหม้อห้อมค่ะได้รับการสนับสนุน จาก ค่ะ ทางทททสำนักงานแพร่ครับค่ะจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่นะคะซึ่งวันนี้ท่านก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะท่านผู้ในวยการนะคะโยธินทับทิมทองค่ะท่านผู้ในวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ค่ะเท่านั้นยังไม่พอนะคะวันนี้เรามีชุดการแสดงค่ะ
ครับสำหรับชุดการแสดงต่อไปนะครับเป็นชุดการแสดงของชุมชนทุ่งโฮงครับเป็นชุมชนหมู่ที่ 5 ชุมชนนพเก้าครับชุดการแสดงชื่อชุดม่านมุ้ยเชียงตานะครับผู้ควบคุมการแสดงคือคุณวิดาจักรบุตรและคุณพิษชนิตละนันท์นะครับค่ะพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงจากชุมชนนพเก้าหมู่ที่ 5 ค่ะ ขอเชิญรับชมครับต่อไปหมู่3อันนี้ชุมชนหมู่3อันนี้หมู่3พอครับ ข
อเสียงปรบมือการแสดงค่ะสวย การแสดง มนะคะ จากชุมชนหมู่ 5 ครับชุมชนนพเก้าการแสดงชุดม่านมุ้ยเชียงตาครับน้องๆ เจ้าสำหรับในการต่อไปนี้ น้ เนี่ย องๆ เจ้า ยังอยู่บนเวที ๆะ ก่อน คะ นะครับน้องๆ ยังอยู่บนเวที บนเวทีก่อน เจ้า นะครับ ลำดับต่อไปนี้เนี่ยเจ้าขอได้รับเกียรติจากท่านคุณากรคชหิรันค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดแปร่เจ้าได้มอบนะเจ้าเนาะทุนการศึกษานะคะให้กับน้องๆนะคะนักแสดงจากชุมชนนพเก้าเจ้าขอกับเรียนเชิญค่ะสำหรับวันนี้นะคะการจัดงานปีนี้เจ้ายิ่งใหญ่สวยงามสำหรับพี่น้องตรงโฮงเนาะได้รับความร่วมมือนะเจ้าจากทุกภาคส่วนนะคะบอกว่าจะเป็นดังท่านผู้นำท้องที่ด้วยนะคะค่ะในโอกาสนี้นะคะท่านประธานในพิธีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดแพร่มอบนะคะทุนการศึกษากับน้องนะคะน้องๆเป็นขวัญกำลังใจในการรักษาศิลปะวัฒนธรรมขอเสียงปรบมือค่ะและขอบพระคุณ ขอบพระคุณท่าน นะคะ รองนากรเป็นอย่างสูงครับ ค่ะขอบคุณเจ้าค่ะค่ะเป็นการแสดงที่สวยงามนะคะ ครับผม ท่าน และ ประธานบอกว่าประทับใจ ยอ มา ด ก เยี่ยม เลย มาก เจ้า เลย งาม ท่าน ขนาด ท่านขอ เจ้าม อบของรางวัลเลยนะครับนะเป็นเงินสนับสนุนและการแสดงชุดต่อไปครับ เจ้า เป็นการแสดงจากชุมชนหมู่ที่ 3 ครับบ้านร่องถ่าน บ้านรองทานหมู่สามเจ้าชุดการแสดงชุดนี้นะเจ้าแดนซ์เพลงคอพับเจ้าควบคุมการแสดงโดยคุณอรุมายะปัตนันเจ้านี่นะคะแดนเพลงขอพับหน้าหักขนาดเจ้า ครับผมจะเป็นจะได้นะครับเรามารับชมรับฟังกันเลยนะครับ เจ้า การแสดงแดนซ์เพลงข้อพับ บ้านร่องถ่านหมู่ 3 บ้านร่องทานหมู่สามนะคะนำโดยผู้ใหญ่กิติพงษ์วงศ์ศิริค่ะ และน้องๆนะคะที่น่ารักค่ะอุปกรณ์เสียงเชียร์หน่อยเอ๊เสียงปรบมือเป็นกำลังใจหมู่สามส่งเสียงหน่อย เอ๊
จบไปแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงแดนซ์เพลงคอพับนะครับจากบ้านหมู่ที่ 3 บ้านร่องถ่านครับดูนะคะนี่คือกำลังใจเยอะมากนะคะผู้ปกครองค่ะในการนี้นะคะเรียนเชิญท่านระวาดอ่อนค่ะท่านรองนายกเหล่ากาชาติจังหวัดแพร่นะคะขึ้นมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆค่ะค่ะท่านรองนายกเหล่ากาชาติจังหวัดแพร่นะคะท่านระวาดอ่อนค่ะจะมอบนะคะทุนการศึกษาวันนี้น้องๆรับเยอะเลยนะคะน้องๆค่ะเดี๋ยวรับทุนการศึกษาด้วยนะคะค่ะก็จะมอบทุนการศึกษาวันนี้ผู้ปกครองก็มอบอีกนะคะทรงผมนี่น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย ทำยากนะคะทรงนี้ไปดูไปก็เมื่อยคอไปเพราะพับกับน้องไปครับใช่เด็กๆเนี่ยจะน่ารักเราต้องปลูกฝังให้เขามีส่วนร่วมในการรักษาวัฒนธรรมประเพณีเจ้าเป็นความกล้าแสดงออกของน้องๆนะครับในชุมชนทุ่งโฮงนะครับหมู่ 3นะครับพอเขาเติบโตมาเขาก็จะได้มาห่วมการห่วมงานนะเจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณท่านรองนายกเหล่ากาชาติจังหวัดแพร่ค่ะท่านระวาดอ่อนนะคะค่ะและในต่อไปนี้เจ้าจะเป็นเวลาหลายท่านนะคะบอกว่าจะมาเชียร์ลูกหลานนะเจ้าปีนี้การประกวดเทพีกำฟ้านะคะประจำปี 2569 เจ้าซึ่งนะคะแต่ละชุมชนครับผมส่งเข้ามานะครับประกวดกันมากมายเลยนะครับวันนี้มีผู้เข้าประกวดทั้งหมด9 ท่านด้วยกันนะครับ9 ท่านด้วยกันจากหลายชุมชนเลยนะครับก็นะคะสำหรับการประกวดนะคะในครั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนาะเปิ้ลกับทรงนะเจ้าสาวงามของแต่ละชุมชนนะเจ้าของแต่ละชุมชนมาโตยนะเจ้านะแล้วก็สำหรับการประกวดนะคะนอกจากจะมีในส่วนของชุมชนนะคะร่วมเข้าประกวดในวันนี้ค่ะขออนุญาตนะคะวันนี้เกี่ยวกับเรามีการประกวดนะครับเราก็ต้องมีหลักเกณฑ์ในการตัดสินด้วยนะครับพี่ต่ายครับหลักเกณฑ์การตัดสินเนี่ยเจ้าสำหรับปีนี้นะคะผู้เข้าประกวดค่ะเป็นเพศหญิงอายุไม่ต่ำกว่า17 ปีนะคะแต่ไม่เกิน27 ปีนะคะไม่ผ่านการสมรสหรือมีบุตรมาก่อนค่ะมีภูมิลำเนาอยู่ในตำบลทุ่งโฮงไม่น้อยกว่า3 เดือนค่ะซึ่งในวันนี้นะครับเรามีผู้เข้าประกวดด้วยกันทั้งหมด9 ท่านด้วยกันหลักเกณฑ์ขั้นตอนในการประกวดเราจะเลือกให้เหลือ5 คนนะครับ5 คนนี้จะมาตอบคำถามกับคณะกรรมการนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการตัดสินนะครับผู้ได้รับตำแหน่งเทพีกำฟ้าในปีนี้ครับและรองอันดับ1รองอันดับ2รองอันดับ3รองอันดับ4ด้วยนะครับค่ะเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าท่านที่เข้ารอบ5 ท่านมีตำแหน่งแน่นอนและที่สำคัญเจ้ามีตำแหน่งขวัญใจมหาชนกำฟ้านะเจ้าเนาะซึ่งนะคะผู้ที่ได้รับการเชียร์นะคะจากดอกไม้ค่ะอยู่ด้านข้างเวทีนะครับจะผู้ได้รับการเชียร์ช่อดอกไม้ที่เยอะที่สุดนะครับก็จะได้รับขวัญใจมหาชนกำฟ้าและแน่นอนครับก็จะมีสิทธิ์เข้ารอบ5 คนสุดท้ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหมายถึงว่านะคะคนที่ได้รับเขาเชียร์หนักที่สุดได้เป็นขวัญใจมหาชนกำฟ้าสาวงามคนนั้นจะได้ไปเข้ารอบยืนรออยู่รอบ5 คนเลยหมายถึงว่ามีตำแหน่งแน่นอนเพราะฉะนั้นเชียร์กันแต่เจ้าวันนี้ทราบข่าวว่าแต่ละชุมชนเนาะป้ากองเชียร์มากันนักหลายและขอประกาศนะคะสำหรับการแต่งกายชุดหม้อห้อมสิ้นแล่นะคะใส่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ค่ะเครื่องประดับเหมาะสมนะคะรองเท้านะคะสูงไม่ได้ไม่เกิน5 นิ้วเจ้านะคะและเทพีนะคะเข้าประกวดรอบแรก9 คนจะคัดเหลือ5ค่ะขวัญใจมหาชนกำฟ้าผ่านเข้าไปในรอบ5 คนเลยเพราะนั้นเชียร์ได้เต็มที่นะเจ้าและทั้ง5 คนนะครับจะได้รับเข้าร่วมขบวนแห่แต่ละชุมชนในวันพรุ่งนี้ด้วยครับพี่ต่ายครับคนที่ได้รับตำแหน่งเจ้าวันพรุ่งนี้จะต้องนั่งมาในขบวนตัวนะเจ้า
และหลักเกณฑ์การตัดสินท่าการแต่งกายค่ะ 20 คะแนนค่ะ ใบหน้าผิวพรรณนะคะ 30 คะแนนสวดทรงรูปร่าง 20 คะแนนค่ะบุคลิกภาพนะคะปฏิภาณไหวพริบ 20 คะแนน และโดยภาพรวม 10 คะแนนรวมกันเป็น 100 คะแนนค่ะครับผมและรางวัลนะคะผู้ที่รับรางวัลเลิศได้รับเงินสด 5,000 บาทครับพร้อมมงกุฎสายสะพายขันน้ำพานรองครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะครับได้รับเงินสด 3,000 บาทครับพร้อมมงกุฎสายสะพายขันน้ำพานรองครับและรองอันดับ2ได้รับเงินสด 2,000 บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายขันน้ำพานรองนะคะรองอันดับ3เงินสด 1,500 บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายและขันน้ำพานรองค่ะรองชนะเลิศอันดับ4นะครับเงินสด 1,000 บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายขันน้ำพานรองครับและขวัญใจมหาชนกำฟ้านะเจ้าได้รับรางวัลเงินสด 1,000 บาทพร้อมสายสะพายและจะได้เข้าผ่านเข้าไปรอบ5 คนสุดท้ายค่ะครับผมและวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการการตัดสินการประกวดเทพีกำฟ้านะครับเริ่มต้นจากท่านแรกนะครับท่านดร.ทัศนีดอนเนตรครับวัฒนธรรมจังหวัดแพร่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ครับขอเสียงปรบมือกับคณะกรรมการค่ะท่านแรกนะคะท่านดร.ทัศนีดอนเนตรค่ะวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ค่ะลำดับต่อไปนะคะรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพรจันฉายประธานงานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมมหาลัยแม่โจ้เฉลิมพระเกียรติแพร่ค่ะและท่านต่อไปนะครับท่านโยธินทัพทิมทองครับผู้อำนวยการท่องเที่ยวสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ค่ะครับผมและท่านต่อไปครับท่านดร.พานุรังสีเดือนโฮงนะครับผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับขอประทานโทษด้วยนะครับค่ะและต่อไปนะคะคุณธนชนกาทองทุ่งผู้ทรงคุณวุฒิค่ะน่าจะเป็นอดีตธิดาจวนแจ้งนะคะครับผมและท่านขวัญเรือนยะกระจายครับกิ่งกาชาติอำเภอเมืองแพร่ครับค่ะกิ่งกาชาติอำเภอเมืองแพร่นะคะหรือภรรยาท่านนายอำเภอเมืองแพร่นะคะนี่คือคณะกรรมการตัดสินเจ้าวันนี้การตัดสินของคณะกรรมการเป็นอันสิ้นสุดนะคะและเราจะเริ่มการประกวดในลำดับต่อไปนี้เจ้าพี่น้องพร้อมแล้วยังเจ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับสาวงามดังๆเจ้าและบดีลืมนะเจ้าเชียร์ลูกเชียร์หลานตัวเนอร์และอย่าลืมนะครับช่อดอกไม้ตัวนะครับสำหรับการโบนะครับขวัญใจนะครับขวัญ
อ่าซื้อได้เลยเจ้าดอกไม้เสียลูกเสียหลานเนาะเป็นกำลังใจให้กับลูกกับหลานว่าคนที่ได้ดองได้นักที่สุดก็จะได้รางวัลขวัญใจมหาชนกำฟ้านะครับแล้วก็จะได้เข้ารอบ5 คนสุดท้ายตัวเองนะครับ เข้ารอบ5 คนนี่ก็หมายถึงมีตำแหน่งแน่ ที่ นอ ตำแหน่ง น แน่นอนวันผูกได้แฮแน่นอนครับ เจ้าวันพวกได้ขึ้นแฮแน่นอน เจ้าเนาะมาแล้วเจ้ากำลังเจอนะ จากพี่น้องมูซีชุมชนมูซีนะมาหลายได้ชุมชนมูซีปีนี้นะเจ้าลูกสาวพี่น้องตรงโฮงนะเจ้าสวยสดงดงามหัวใจไผ่ที่อื่นเป็นลูกเป็นหลานในชุมชนนะเจ้า และต่อไปขอเสียงปรบมือต้อนรับหมายเลข 2 ค่ะ หมายเลข2นะครับผู้เข้าประกวดจากชุมชนหมู่ที่ 1 ครับน้องตังหอม นางสาวฉันทิสาปันลือครับน้องตังหอมนะครับเกิดวันที่ 19 เมษายน 2549 ครับปัจจุบันอายุ 20 ปีครับปู่มีลำเนาอยู่ที่บ้านเลขที่ 125 ทับ 1 หมู่ 1 ตำบลทุ่งโฮงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ กองเชียร์กองเชียร์หมู่หนึ่งนะหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งเสียงหน่อยคุณพ่อนะครับคุณพ่อ หมู่ สุ หนึ่ ภาง ษิตคุณแม่สุนิตราบรรลือครับ เจ้าหมู่หนึ่งนี่ผู้ใหญ่หมู่หนึ่งผู้ใหญ่กาดหน่อวงสายานะแต่ว่าประธานชุมชนหมู่หนึ่งก็คือคุณสริวัลเนี่ยเจ้าคุณสริวัลเสนาธรรมเนาะโหมาหลายเด้กำลังเจอลูกหลานซื้อดอกไม้ได้นะครับ ผมและน้องตังหอมนะครับตอนนี้ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับสัดส่วน 37 28 38 ครับส่วนสูง 175 เซนติเมตรครับและความสามารถพิเศษนะครับเล่นกีตาร์ครับผม เจ้าซื้อเล่นเปิดซื้อตังหอมเด้ เอาตังหอม เอาตังมาหอมบ่ได้ตังหอม ตังหอมนะครับตังหอมขอโทษนะ นะคุณหมอ น้องตังหอมครับ เจ้าน้องตังหอม มีตังแล้วก็เอามาหอม แล้วเกิดมาก็เป็นลูกที่เจ้าเนาะเนี่ยคือครอบครัวสมหวังเป็นว่าเป็นคนเฮียนเก่งนะ อย่าลืมนะครับหมู่หนึ่งนะหมู่หนึ่งซื้อดอกไม้ได้นะครับตีข้างเวทีเลยนะครับสีแดง100 บาท 100 คะแนนสีเหลือง50 บาท 50 คะแนน
เนาะวันนี้เขามาร่วมกันสืบสานประเพณีกำฟ้าเขาก็ประกวดกันทุกปีนะครับ ลูกหลานเขาก็สวยก็งามเนาะเขาก็คือกำลังเจอลูกหลานวันนี้นะเอฟยังงามขนาดเนาะแต่ละคนนี่เนี่ยเจ้าออกมาแต่ละสาวงามสร้างความนักใจคือกับคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งเจ้าลูกหลานบ้านตงโฮงดินแดนแห่งคนงามเจ้าคนงามตึงนั่นเลยนะครับวันนี้นะครับ9 คนนี่งามที่สุดเลยนะครับในปีนี้นะงามทุกคนงามหมดเลยเจ้าประชันกันเลยนะครับเจ้าบัดนี้ลืมนะครับโมง5นะครับเพื่อกำลังใจแล้วก็สามารถโหวตให้นางงามตัวเก่าได้ตัวนะครับผู้เข้าประกวดนะครับหมายเลข4ครับน้องฟิล์มนัทริกาบื่นโฮงครับตอนนี้นะเจ้าแล้วก็กองเชียร์เบอร์4บ้านชุมชนลมโพทองนะลมโพทองขอเสียงหน่อยโอ้อยู่บองหน้านี่บอโอ้ดีใจหลายเด้กำลังเจอหลายเด้หมูฮะและน้องๆนางงามนะครับวันนี้ลืมเดินไปใกล้ๆกรรมการตัวนะครับกรรมการยืนตั้งไส้มือของน้องๆนะครับจะได้คือกรรมการได้มองเห็นชัดๆตัวครับพี่ตายครับน้องๆที่เดินออกมาแล้วแถมเบิร์ดอีน้องไปตั้งแจงเวทีปุ้นตุยใช่แล้วแจงตั้งไส้นะครับกรรมการจะได้พลอย
ดับต่อไปขอเสียงปรบมือต้อนรับสาวงาม หมายเลข 5 จากหมู่ 6 ค่ะ นางสาวสัญชยาติภาวังน้องเอิร์ธค่ะ มาแล้วนะครับสาวงามจากหมู่ที่6ครับน้องนะครับเกิดวันที่ 10 พฤษภาคม 2545 ครับอายุ 23 ปี ปัจจุบันสาว 3 ปีนะเจ้าเป็นลูกของคุณพ่อจ่าสิบเอกสุวชัยติภาวังและคุณแม่สุริยาการังนะเจ้าจบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตนะสัดส่วนเจ้า 33 27 37 น้ำหนัก 57 กิโลกรัมสูง 165 เซนติเมตรความสามารถวาดรูปได้เก่งมากเลย ว้าวขอเสียงปรบมือต้อนรับเบอร์ 5 ครับหมู่ 6 อยู่ตันใดหมู่ 6 ค่ะ หมู่ 6 อยู่มองใดโหวันนี้นะเจ้าถ้าอยู่บนเวทีนี่นะมันจะเป็นภาพแห่งความทรงจำที่งดงาม ทุกคนมาให้กำลังใจสาวงามเลยครับมันเก้าขนเลยนะ เพราะว่ากำลังใจนี่สุดยอดเลยจากพี่น้องตรงโฮกนะเจ้ามากันทุกชุมชนมาเชียร์ลูกเชียร์หลานเนาะสาวงามลูกหลานบ้านเฮาประเพณีกำฟ้าประจัดกันเป็นประจำทุกปีนะคะเมื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไปตามใดที่มีฟ้าเราคงยังนับถือฟ้าเพราะฟ้าปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีบวงสรวงเจ้าชมพูค่ะในช่วง 6 โมงเช้านะเจ้าตอนนี้สาวงามที่ยืนอยู่ด้านหน้าเบอร์ 5 หมู่ 6 ขอเสียงหมู่ 6 จ้าหมู่ 6นะสาวงามหมู่ 6ชื่อว่าน้องเอิร์ธนะเจ้าชื่อจริงสัญชยาติภาวังเจ้าการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตนะคะอายุปัจจุบัน 23 ปีค่ะและน้องเอิร์ธนะคะเดินไปตรงหน้ากรรมการนะคะน้องเอิร์ธเดินไปที่ด้านหน้ากรรมการนิดนึงจ้าเพื่อที่จะให้คณะกรรมการนะคะได้ชมความงามของน้องเอิร์ธนะคะและให้คะแนนนะคะส่วนกองเชียร์หลังจากสาวงามเดินเรียบร้อยแล้วเราก็จะเชียร์กันนะเจ้าบ่ได้ลืมดอกไม้เจ้าดอกไม้เอาจากตรงไหนนะครับพี่ต่อยครับดอกไม้ถ้าเป็นสีแดงเจ้า100 บาทดอกละ100 บาทได้100 คะแนนเนี่ยนะเจ้าบางข้างเวทีเลยนะครับเจ้าด้านข้างเวทีถ้าเป็นสีเหลืองก็ได้50 บาทดอกละ50 บาท50 คะแนนเจ้ามาแล้วโอ้ดอกสีแดง100 คะแนนเลยเนอะดอกสีแดงและใบแดงตัวเองนะใบสีแดงเลยกองเชียร์จากหมู่ 6นะเจ้าเนาะเจ้านี่คือสาวงามวันนี้นะเจ้ามีตึ้งมด9 สาวงามค่ะสำหรับการประกวดเทพีกำฟ้าไทยพวนนะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนการจัดงานนะคะจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ค่ะนะคะและจากสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่นะคะจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ค่ะและหลายๆหน่วยงานที่ร่วมกันจัดงานนะคะนำโดยเทศบาลตำบลทุ่งโฮงค่ะภายใต้การนำของท่านนายกสราวุฒิหมื่นโฮงค่ะน้องเอิร์ธวันนี้ลืมนะครับเดินไปหากรรมการตัวนะครับเนาะและหมายเลขต่อไปเบอร์ 6 ค่ะหมายเลขต่อไปเบอร์ 6 ครับหมู่ 7 ส่งเข้าประกวดครับขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 6 น้องแพมนางสาวอาทิตยาชัยนินวงศ์ครับซึ่งปัจจุบันนะครับอายุ 24 ปีครับการศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับสัดส่วน 34 26 36 ครับส่วนสูง 159 เซนติเมตรครับความสามารถพิเศษฟ้อนรำและร้องเพลงครับขอเสียงกองเชียร์หมู่ 7 หน่อยหมู่ 7อยู่ตาใดครับหมู่ 7ขอเสียงหน่อยจ้านะคะช่วงนี้สาวงามนะเจ้าได้ออกมาด้านหน้าเวทีแล้วปรากฏโฉมได้ให้เห็นความงดงามนะคะท่ามกลางเสียงเชียร์และแรงเชียร์นะคะอย่างล้นหลามนะคะจากทุกท่านค่ะและวันนี้นะคะด้านหน้าเวทีนะคะท่าน
รองผู้ว่าการจังหวัดแพร่ท่านคุณากร คชรีรัตน์ท่านยังเป็นกำลังใจนะคะให้กับสาวงามนะคะพร้อมด้วยท่านรองนายกเหล่ากาชาติจังหวัดแพร่ค่ะท่านระวาดอ่อนนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นท่านคลังจังหวัดแพร่นะคะท่านบริการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ค่ะท่านโยธินดับดิมทองนะคะท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่นะคะท่านผอ.อริสานะคะแล้วก็ในส่วนของนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะหลายๆท่านค่ะที่ยังคงเป็นกำลังใจอยู่ที่นี่นะคะท่านวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ค่ะนะคะวันนี้กำลังใจเยอะจริงๆค่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นดอกไม้สีแดงนี่คะแนนพุ่งเลยนะคะโอ้โหตอนนี้พี่น้องหมู่7นะครับเตรียมโอ้โหกำลังใจนะครับและการโหวตนะครับคะแนนดอกไม้สีแดงนะครับ100คะแนนดอกไม้สีเหลือง50คะแนนครับเป็นกำลังใจในการโหวตให้เข้าสู่ตำแหน่ง วัดใจมหาชนกำฟ้าค่ะครับผมโอ้กำลังเจอหลายเด้มูเจ็ดกำลังเจอจากมูเจ็ดนะมีตั้งดอกไม้สีแดงสีเหลืองเนาะคือกำลังเจอกับน้องๆนะเจ้าโดยเฉพาะสาวงามหมายเลข6ค่ะน้องแพมค่ะนะคะน้องแพมนางสาวอาทิตยาชัยนินวงศ์ค่ะอายุปัจจุบัน24ปีนะคะความสามารถฟ้อนรำและร้องเพลงค่ะดูกองเชียร์นะคะวันนี้ดอกไม้ขายบ่ทันแล้วเจ้าครับน้องแพมรับเจ้าดอกไม้แล้วไม่ดีลืมไปหากรรมการด้วยนะครับน้องแพมครับน้องแพมค่ะรับดอกไม้แล้วน้องแพมยืนด้านหน้าคณะกรรมการด้วยนะคะค่ะก็จะมีพี่เลี้ยงนะคะพี่เจ้าหน้าที่ทางเวทีจะเข้าไปนับคะแนนนะครับบันทึกผลคะแนนให้น้องแพมคะเดินไปยืนด้านหน้าคณะกรรมการค่ะวันนี้คณะกรรมการนะคะผู้ทรงคุณวุฒินะคะทั้ง6ท่านค่ะซึ่งจะให้คะแนนกับสาวงามนะคะซึ่งก็เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแน่นอนค่ะใช้ความสามารถและความงามค่ะและลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นสาวงามหมายเลข7ค่ะขอเสียงชุมชนนพเก้าหมู่5ค่ะสาวงามนะคะน้องเอิงเอยค่ะนางสาวอานิสเอี่ยมสะอาดนะคะชื่อในการประกวดนะคะน้องอานิสนะคะลูกสาวแม่อ้อยค่ะปัจจุบันนะคะอายุ18ปีค่ะเป็นสาวงามหมู่5ตำบลทุ่งหงส์อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.6 ค่ะนะคะปัจจุบันนี้นะคะความสามารถว่ายน้ำค่ะวาดรูปค่ะออกแบบค่ะเก่งมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือกับหมายเลข7จ้าน้องเอิงเอยครับขอเสียงหมู่5หน่อยชุมชนนพเก้าตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะคะดอกไม้เรารดน้ำพรวนดินเต็มที่ใส่ปุ๋ยรับรองว่าพริกดอกออกผลทันแน่นอนนะคะขายดีมากนะวันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนงด้วยนะคะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดแพร่นะคะนำโดยคุณสุกัญญาทวียนต์เนรมิตนะคะประธานชมรมผู้อ่านสื่อมวลชนจังหวัดแพร่คุณจิรพรสิริพิชากรขอบคุณคุณอดิศรทิมทิพย์นะคะและทีมงานประธานชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดแพร่ขอบคุณสมาคมคนแพร่ขอบคุณแพร่รีวิวขอบคุณผู้บริการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ค่ะไลฟ์สดด้วยนะคะผอ.กัมปนาท พอจิตค่ะทีมงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแพร่นะคะนำโดยด้านหัวหน้าอธิชัยต้นกัญญานะคะค่ะนี่คือสาวงามค่ะนพเก้าหมู่5ชอบเจอหลายเด้กล่องเสียมมาหมดบ้านแล้วบอกมาทั้งชุมชนเลยทั้งชุมชนเลยนะคะแล้วก็น่ารักมากถือดอกไม้ตัวเองนะครับเนาะจอดอกไม้สำหรับโหวตคะแนนนะครับเนาะทั้งสีแดงสีเหลืองเลยนะฮะสีแดงนี่100 คะแนนสีเหลืองนี่ดอกสีเหลืองนี่50 คะแนนเจ้าแต่ดอกไม้ของเฮาไม่ต้องกลัวเจ้าบ่มีบอบช่ำแต่เจ้าดอกไม้ของเฮาสดตลอดเจ้าแล้วเขาปลูกขึ้นมาเบ่งบานเตรียมภาพการโหวตได้ตลอดเลยนะครับก็มาจากการจักสานของชุมชนนั่นเองนะคะดอกไม้จากการจักสานของชุมชนในบ้านทุ่งโฮงเฮานะเจ้าครับผม
และนะคะตอนนี้สาวงามกำลังเดินให้คณะกรรมการดูความงามนะคะ ชมความงามค่ะ คณะกรรมการทั้ง6ท่านจะให้คะแนนนะคะเรียนเชิญน้องยืนด้านหน้าคณะกรรมการสักนิดหนึ่งจากนั้นน้องก็จะมารับดอกไม้เป็นกำลังใจจากนะคะกองเชียร์ชุมชนนพเก้าหมู่ 5 ค่ะ น้องเอิงนะคะชื่อน่ารักมากอันนิสเอี่ยมสะอาดลูกสาวแม่อ้อย ลูกสาวแม่อ้อยครับน้องอันนี้ลูกสาวแม่อ้อย ลูกสาวแม่อ้อยนะคะกำลังเรียนอยู่ชั้นม .6 ค่ะ และลำดับต่อไปครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนางงามหมายเลข 8 ครับ จากหมู่ที่ 3 ขอเสียงหมู่ น้องจังกึมครับน้องจังกึมนางสาวสุภัสราบุตรชาครับ ปัจจุบันอายุ 20 ปีนะครับ เป็นลูกพ่อสยามแม่ไพลินบุตรชาครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์คณะมนุษยศาสตร์ครับ สัดส่วน 38 29 41 ครับ ส่วนสูง 167 ความสามารถพิเศษก็คือร้องเพลงและรำไทยครับ เก่งมากเลยนะคะ สวยด้วยเก่งด้วยค่ะ นี่คือลูกหลานของชาวทุ่งโฮงนะคะที่ได้ ขอเสียงหมู่3หน่อยครับหมู่3อยู่ท่านใดครับกองเชียร์มาเยอะเลยอยู่มองหน้านี่บอเจ้านี่คือกองเชียร์นะคะจากหมู่3นะคะเบอร์ 8 นะคะเบอร์ 8 สาวงามชื่อเล่นว่าน้องจังกึมค่ะชื่อจริงนะคะนางสาวสุภัสราบุตรชาค่ะวันนี้นะคะนี่คือความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะคะในการที่เราจะสืบสานประเพณีค่ะกำฟ้าเราจัดทุกปีนะคะแล้วก็ปีนี้ยิ่งใหญ่สวยงามค่ะนะคะสมศักดิ์ศรีพี่น้องชาวทุ่งโฮงและจังหวัดแพร่ซึ่งได้รับการสนับสนุนนะคะจากจังหวัดแพร่เบอร์ 8 นะครับน้องจังกึมครับ ชื่อนี้บอกเลยนะฮะว่าอยู่ยุคไหนน้องจังกึมค่ะเกิดพศ 2549 ผมไล่นับหรือละซีรีส์ออกพอดีนะฮะรุ่นเดียวกับพิธีกรไหมคะห่างไกลกันเยอะเลยนะห่างไกลกันเยอะค่ะเกือบ30 กว่าปีนะคะตอนพี่เป็นสาวสงสัยนางงามยังเป็นวุ้นอยู่นะคะนี่คือสาวงามเรานะคะเตรียมตัวมาอย่างดีค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะญาติพี่น้องทุกคนในชุมชนมาเชียร์กันแบบนี้ล่ะค่ะนี่คือทุ่งโฮงนะคะของเรานะคะความร่วมแรงร่วมใจนี่เป็นอันดับ1ค่ะโอ้โหมาเยอะเลยน้องหมู่3นะด้วยโอ้โหอันนี้คือนะคะสำหรับท่านใดที่เชียร์ลูกหลานตอนนี้ก็ยังเชียร์ได้นะจ๊ะข้างบนเวทีก็ยังเชียร์ได้อยู่นะคะใครโหวตไม่ทันนะคะมาดอกไม้ด้านหน้าเวทีนะคะให้สาวงามเดินไปรับได้เลยนะฮะและที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นะครับอันนี้คือหมายเลข 8 ครับชุมชนหมู่ที่ 3 ส่งเข้าประกวดครับน้องจังกึมครับและหมายเลขสุดท้ายค่ะนะคะนั่นก็คือหมายเลข 9 ชุมชนทุ่งเจริญหมู่ 5 ขอเสียงหน่อยเฮ้นะคะต้อนรับสาวงามค่ะนางสาวพิสุดาวังกาวีชื่อเล่นว่าน้องปังปอนนะคะเป็นสาวบ้านหมู่ 5 ตำบลทุ่งโฮงค่ะนะคะลูกพ่อเอ็มนะคะแม่แววตาค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปวช 3 นะคะความสามารถพิเศษน้องเก่งมากเลยนะคะสูง159 เซนติเมตรนะคะน้ำหนัก52 กิโลกรัมสัดส่วน 34 29 34 ค่ะขอเสียงชุมชนทุ่งเจริญหมู่ 5 หน่อยครับทุ่งเจริญได้ครับทุ่งเจริญโอ้วันนี้ไม่มีใครยอมใครค่ะเรื่องกองเชียร์ที่เขาให้บอกนะคะทุ่งโฮงถึงไหนถึงกันค่ะครับผมและอย่าบดีลืมนะครับโบสฮือกับเทพีตัวนะครับที่ทุกท่านทรงนะครับสามารถโบสได้นะครับโดยใช้ดอกไม้สีแดงหรือสีเหลืองก็ได้นะครับสีแดง100 คะแนนแล้วก็สีเหลือง50 คะแนนครับถ้าสมมุติว่าลูกหลานเฮาได้คะแนนสูงสุดจะได้เข้ารอบ5 คนเลยและยังมีตำแหน่งตัวได้ตำแหน่งตัว5 คนนี่มีตำแหน่งแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นเชียร์ได้เต็มที่เลยเจ้า
นี่คือสาวงามหมายเลขสุดท้าย หมายเลข9เจ้าเนาะจาก9ชุมชนนะเจ้านั่นก็คือชุมชนรุ่งเจริญหมู่5ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะเจ้าการคณะกรรมการจัดงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนนะเจ้านำโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลตุงโฮงเจ้าท่านสราวุฒิหมื่นโฮงนอกจากนั้นก็มีท่านรองนายกนะเจ้าท่านทรงสุทนะนะท่านรองบุญมีวรินทร์เนี่ยเจ้าแล้วก็มีสมาชิกสภาเทศบาลมีหน้าที่ปรึกษาท่านนายกมีเลขาแนวทีมงานตลอดจนท่านกำนันเนี่ยเจ้ากำนันตำบลตุงโฮงกำนันมงคลเชียงเนาแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเจ้าหมู่1ผู้ใหญ่การวงฉายาผู้ใหญ่หมู่2ผู้ใหญ่ชยพลราชเนตรผู้ใหญ่หมู่3ผู้ใหญ่กิติพลวงศิริผู้ใหญ่หมู่4ผู้ใหญ่รักวงพร้อยแหวนเนี่ยเจ้าผู้ใหญ่หมู่5ผู้ใหญ่แดนอัญชานผู้ใหญ่บ้านหมู่6ผู้ใหญ่อำนวยพลแหลมเจ้าแล้วก็จาก9ชุมชนโดยจ่อยกันเจ้าโอ้ชุมชนตอนนี้นะเจ้าสาวงามกองเชียร์นักขนาดเจ้าปัดโจดอกไม้จะป้าหวันผมนางงามอย่างวันนี้เชียร์กันขนาดนักนะเจ้าขอบคุณกำลังเจอจากพี่น้องทุกท่านโดยนะเจ้าเจ้าตอนนี้หมายเลขสุดท้ายชุมชนทุ่งเจริญเจ้าเนาะครับน้องปังปอนนะครับ น้องปังปอนกองเชียร์ล้นหลามทุกคนเลยนะเจ้ามีกองเชียร์มาเชียร์เดี๋ยวเขาจะขึ้นนางงามแนะนำตัวนะเจ้าแนะนำตัวเนาะส่งเข้าประกวดนะเจ้าโดยไผ่โดยหมู่ไหนน้องเป็นคนบ้านไหนเจ้าจากนั้นจะคัดเหลือ5สาวงามเลยค่ะเจ้าตอนนี้นะเจ้าหมายเลข9กำลังเดินหาเฮือปอมแม่พี่น้องได้พอความงามเต้เจ้างามกุคนเลยครับผมเจ้าสาววันนี้แต่ตีประทับใจก็คือกองเชียร์เนาะครับผมเชียร์กันนักกันหลายมาให้กำลังใจกำลังเจอล้นหลามกำลังเจอล้นหลามขนาดนักเลยครับเอาเกิดสัตว์หน้าเฮาอยากมาเกิดอยู่บ้านทุ่งโฮงนะเอาจะขึ้นประกวดต้องได้ขึ้นแน่นอนเลยครับพี่ไต่เจ้าได้ขึ้นแน่นอนเจ้าได้ขึ้นเวทีทุกปีเจ้าและตอนนี้นะคะเรียนเชิญสาวงามค่ะน้องขยับไปใกล้ๆกันเลยเจ้าครับเดี๋ยวสักกรรมนะครับเพราะว่าจากนี้ต้องเดินให้คณะกรรมการได้พอกันตัวนะฮะและเดี๋ยวแถมสักกรรมนะครับเขาจะแนะนำตัวนะครับสาวงามนะเริ่มตั้งแต่เบอร์1ไปเลยนะครับเนาะก็สำหรับคะแนนนะคะการตัดสินในวันนี้นะคะก็อยากจะบอกในเรื่องของหลักเกณฑ์การตัดสินค่ะการแต่งกาย20คะแนนนะคะใบหน้าผิวพรรณ30คะแนนสวกทรงรูปร่าง20คะแนนค่ะบุคลิกภาพปฏิภาณไหวพริบ20คะแนนภาพรวม10คะแนนรวมเป็น100คะแนนค่ะและมีพิเศษนะเจ้าสำหรับท่านที่ได้รับคะแนนการเชียร์นะคะจากดอกไม้คะแนนสูงสุดจะได้รับตำแหน่งขวัญใจมหาชนกำฟ้าและยังจะเข้าไปสู่รอบสุดท้าย5คนโดยอัตโนมัติค่ะมีตำแหน่งแน่นอนเพราะฉะนั้นช่วงนี้เชียร์เต็มที่ค่ะค่ะช่วงนี้นะคะให้น้องๆขยับไปใกล้กันได้เลยค่ะชิดๆกันเลยสาวงามจ๋าสาวงามขยับเลยค่ะเดี๋ยวเราจะทำการแนะนำตัวนะครับสาวงามน้องขยับมาใกล้ๆกันเลยเจ้านะฮะค่ะเรายืนช่องระยะห่างให้สวยงามนะคะเรียนเชิญสาวงามค่ะตั้งแต่หมายเลข1ถึงอันนี้หมายเลข0ค่ะขอบคุณชุดสวยงามนะคะชุดลาวหลวงพระบางค่ะจากร้านแคทเธอรียาและภูสิตาสรรสร้างค่ะสำหรับชุดพิธีกรหญิงและพิธีกรชายค่ะ
เดี๋ยวเชิญสาวงาม เชิญ เบ สาว อร์หนึ่ง งาม เลยนะครับ เบอร์ แนะนำตัว หนึ่ง เลย ค่ะ ครับ ทินไทยพวนมวนประเพณีกำฟ้า งามตาผ้าโมหมพรังพร้อมคนเจองามกราบสวัสดีคณะกรรมการและฮอบเบนี่น้องทุกคนเจ้า น้องสื่อนางสาวที่สาราสมบูรณ์สื่อเล่นสื่อน้องฟาง อายุ25 ปี จบจากมหาวิทยาลัยพะเยา คณะรัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาการเมืองการปกครองจนนี่น้องเอ็ดงานอยู่ที่บริษัท RIA เบียร์แลบสาขาเจียงใหม่เจ้า น้องเป็นลูกฮอดไซแมวอนหมูซีกอเป๋าทรงเฮาประกวดเผอสอบน้องเสียน้องตบปีให้น้องดังๆเด้อเจ้า ขอบคุณเจ้า โอ้นะเจ้าเปิ้นว่าโตปีน้องดังๆแดจากน้องเบอร์หนึ่งนะเจอไปเซินหมายเลข2เจ้า จากวัฒนธรรมสู่ประเพณี จากทฤษฎีการส่งเสริมผลผลิตในชุมชน เกิดเป็นงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนในอีกหนพัฒนามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเจ้า สวัสดีเจ้า น้องสื่อนางสาวฉันที่สาวบรรลือสื่อเล่นสื่อน้องตังหอมเจ้า ตอนนี้น้องอายุ20 ปีเจ้ากำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงสำนักวิชาจีนวิทยา สาขาการสอนภาษาจีนเจ้า น้องเป็นลูกหอสกายแลบแม่บิวบันเตอร์หมู่1เจ้า น้องก็ขอฝากเนื้อฝากโตวแล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้น้องตังหอมได้เด้อเจ้า ขอบคุณเจ้า นี่คือสาวงามหมายเลข2น้องตังหอมเจ้าจากสุมสนหมู่1ขอเสียงปรบมือจากสุมสนหมู่1เจ้าน้องตังหอม尊敬的各位评委，大家好，我叫杨红丽，现在我在皇太后大学的学习，我的今年20岁了，谢谢。เปิ้นมีภาษาจีนตัวเนาะกันนึกว่าเปิ้นจบแล้วนะสุมาเตอร์นะเจ้าคนงามเบอร์2เนาะน้องตังหอมเจ้าอู้ และขอเชิญเบอร์3ต่อเลยครับ เชิญเจ้า ทินไทยพวนม่วนประเพณีกำฟ้า งามตาผ้าหมอหอมพังพร้อมคนเจองาม สวัสดีเจ้า หมายเลข3น้องหมู่ นางสาวทมนวันพลแหลม อายุ21 ปี จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพสั้นสูง ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแปรและกำลังจะศึกษาต่อ ที่คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาการบัญชี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเสียงใหม่เจ้า น้องเป็นลูกของฮอตตี้เขาว่าไซพลแหลม และแม่ตักปราณีพวนหานเจ้า ผู้ใหญ่สยพลราษเนตรประธานชุมชนปราณียุทธแสน และชุมชนหมู่ที่2ทรงเข้าประกวดเจ้ามานี่น้องก็ขอขอบคุณ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตุงฮองท่านสราวุฒิหมื่นฮองคณะบริหารทีมจัดงาน และชาวชุมชนหมู่และชาวชุมชนชาวไทยพวนหมู่เฮาเจ้าที่ซอยกันจัดงานนี้ขึ้นมา เพื่อสืบสานและรักษาวัฒนธรรมบ้านเฮามานี่ยังเลอแล้วก็อย่าลืมเป็นแรงเจอแรงเสียเฮ้อน้องหมู่หมายเลข3ชุมชนหมู่ที่2คนนี้นำแดเด้อเจ้าขอบคุณเจ้า สาวงามเบอร์3เจ้าจากชุมชนหมู่2น้องหมูทมนวันพลแหลมเจ้าเรียนเชิญหมายเลข4เจ้า สวัสดีเจ้า น้องสื่อนางสาวนัทธริกาหมื่นห้องสื่อเล่นสื่อน้องปีนเจ้า
ขอสวัสดีท่านนายกแล้วก็ท่านสหทั้งหลาย แล้วก็คณะกรรมการเจ้า น้องเป็นตัวแทนของชุมชนลมโพทองเจ้า ขอแหงเจอแหงเสียซอยน้องเดเดอร์เบอร์4เจ้าขอบคุณเจ้า เจ้าสาวงามเบอร์4ชุมชนลมโพทองเจ้าต่อไปเรียนเชิญเบอร์หมายเลข5เจ้า เสียงห้องเสียงกอง เสียงมองตำเข้า เสียงคนเฮาปันหอน คือเสียงสะฮ้อนของคนไทยพวนบ้านเฮาเจ้า สวัสดีเจ้าหมายเลข5น้องเอิร์ดนางสาวสัชยาติภาหวัง อายุ23 ปีเพิ่งจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนนี้ก็กำลังศึกษาต่อที่สถาบันเนติบัณฑิตสภาเจ้า น้องเป็นลูกแม่ยาสุริยากาลัง และเป็นหลานแห่ๆของผู้ใหญ่ขานเศรษฐการกาลัง ผู้ใหญ่หมูอีหกเจ้านำโดยผู้ใหญ่ขานเศรษฐการกาลังประธานแดงพ้องเหรียญโยหาประธานชุมชนหมูอีหกและชุมชนหมูอีหกเป็นผู้ส่งห้าวประกวดเจ้ามานี่ก็ขอขอบคุณท่านนายกสราวุฒิมื่นห้องนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลถุงห้องทีมผู้บริหารและทีมผู้จัดงานในครั้งนี้ที่ได้จัดงานกำฟ้าขึ้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยพวนบ้านเฮาและได้เธอผู้น้อยอย่างน้องเอิร์ดได้มาประกวดเฮฟีกำฟ้าอย่างครั้งนี้กองเชียร์มูยฮกยืดเกิดเจ้าและกองเชียร์มูอื่นยังเลยแล้วมานี่ฝากเป็นกำลังแรงเจอแรงเชียร์และฝากดบปีกดบมือน้องเอิร์ดหมายเลข5ชุมชนมูอีฮกน้ำแดดเจ้าขอบคุณเจ้ากำลังเจอเจ้ามอบฮือกับน้องนะเจ้าเนาะน้องเอิร์ดนะหมายเลข5จากหมู่6เจ้าเรียนเชิญหมายเลขต่อไปจากหมายเลขกาเปลี่ยนคณะกรรมการกาเปลี่ยนนายกเทศมนตรีถุงห้องแล้วก็สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องวันถุงห้องทุกคนและจังหวัดแพร่น้องนางสาวอาทิตยาชัยนินวงศ์สื่อเล่นว่าน้องแฮมเจ้าวันนี้น้องกะขึ้นประกวดนางงามเพิ่มมูที7น้องหมายเลข6ได้เจ้าตอนนี้น้องกะกำลังเรียนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์คณะสาขาการตลาดเจ้าวันนี้น้องก็ขอกำลังแรงเจอแรงเชียร์สำหรับปีนแม่น้องทุกๆคนนะเจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าแรงเจอแรงเชียร์ล้นหลามวันนี้คือกับสาวงามเรียนเชิญสาวงามหมายเลขต่อไปเจ้าสวัสดีเจ้าน้องสื่อนางสาวอานิสเอี่ยมสะอาดชื่อเล่นชื่อน้องเอ๋ยเจ้าตอนนี้อายุ18 ปีเจ้าตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่เจ้าและกำลังจะเข้าศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมสาขาออกแบบบรรจุภัณฑ์เจ้าชุมชนหมู่ที่5นพเก้าส่งเข้าประกวดเจ้าและมื้อนี้น้องมาขอแรงเจอแรงเชียร์จากคนที่มามึงงานคนที่มาแอลงานได้เด้อเจ้าขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าเรียนเชิญหมายเลขต่อไปเลยเจ้าสวัสดีเจ้าน้องหมายเลขเข้าประกวดหมายเลข8น้องจังกึมนางสาวสุภัสราบุตรชาปัจจุบันอายุ20 ปีกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์คณะรัฐศาสตร์น้องจังกึมขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่กิติพงษ์วงศ์ศิริท่านผู้นำชุมชนท่านคำรณมาเรือนและชุมชนหมู่ที่3บ้านลองทานที่เห็นศักยภาพและความสามารถในโตน้องจังกึมถือเป็นคนรุ่นเบอร์ขอเป็นตัวแทนของชาวบ้านตุงห้องในการสืบสานรักษาและต่อยอดขนบธรรมเนียมประเพณีกำฟ้าบวงสรวงเจ้าสมภู
ประจำปี 2569 ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเฮาสืบไป สุดท้ายนี้น้องจังกึมขอเฮ้อทุกท่านและหันคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านซอยเป็นแหงเสียแหงเจอดังคำขวัญที่ว่าหินไทยหวนม่วนประเพณีกำฟ้างามตาหาหมอหอมพังพ่อมคนเจองาม ขอบคุณเจ้า โอ้กำลังเจอล้นหลามเนาะแต่ละสาวงามวันนี้เจ้ามือนี่ดีเจอหลายกองเสียก็นักหลายเรียงเซินหมายเลขสุดท้ายเจ้า สวัสดีเจ้า น้องผู้เข้าประกวดหมายเลข9นางสาวพิสุดาวังกาวีซื้อเล่นซื้อน้องปังปอนเจ้า ปัจจุบันอายุ20 ปีน้องกับเป็นคนตรงห้องมาตั้งแต่โดยกำเนิด ซึ่งน้องกับพร้อมที่จะสืบสานวัฒนธรรม และประเพณีของคนไทยพวน เป็นแบบอย่างที่ดีของทุกคนนะเจ้าช่วยเป็นแรงเสียแรงเจอเฮ้น้องปังปอนได้เด้อเจ้าขอบคุณเจ้ากระมือนี่ขอกำลังเจอฮือแดน้องๆเด้ต้องปีหลายๆเอาดังๆเด้พี่น้องทุกห้องนะดีเจอหลายนะกองเสียนักหลายวันนี้สาวงามต่อไปนี่นะเจ้าเขาจะเซินสาวงามเนาะเดินแหม1 รอบเจ้าเพื่อโซความงามกับพ่อแม่พี่น้องได้มึงความงามกรรมการก็ได้ฮือคะแนนเด้เรียนเซินหมายเลข หมายเลข 1เลยครับ แล้วก็เดินต่อกันไปเลยนะครับเนาะหมายเลข 1น้อง เจ้าหมายเลข 1 น้องฟางนะครับ เจ้า เนาะ จากชุมชนหมู่4ชื่อแต้ว่านางสาวทิชารัตน์สมบูรณ์ค่ะ ปัจจุบันอายุ 25 ปี และต่อไปครับหมายเลข 2ครับน้องตังหอมนะครับเนาะน้องตังหอมจากชุมชนหมู่ 1ครับอายุ20 ปีครับ และติดตามด้วยน้องหมายเลข 3 จากชุมชนหมู่ 2น้องหมู นางสาวทมนวันพ้นแหลมมาเดี๋ยวนี้อายุ20 ปี21 ปีเจ้า และหมายเลข 4นะครับน้องเดินออกไปเลยได้เลยนะครับเนาะ น้องเดินตัวกันไปเลยเจ้าติดตามด้วยหมายเลข 4 เลยเจ้า เบอร์ 4 เจ้าเดินไปเลย หมายเลข 4น้องฟิล์มนะครับชุมชนร่มโพทองหมู่ 5ส่งเข้าประกวดครับมาเดี๋ยวนี้น้องฟิล์มอายุ24 ปีเป็นสาวงามบ้านหมู่ 5ชุมชนร่มโพทองแล้วก็หมายเลข 5 เจ้าสาวงามน้องเอิร์ดชื่อจริงว่านางสาวสัชยาติภาวังส่งเข้าประกวดโดยหมู่ 6 เจ้าปัจจุบันนี่อายุ23 ปี และคนต่อไปครับหมายเลข 6ครับจากหมู่ 7นะครับน้องแผมนางสาวอธิตยาชัยนินวงศ์ตอนนี้อายุ24 ปีครับหมู่ 7ส่งเข้าประกวดหมายเลข 6ครับต่อไปเจ้าหมายเลข 7นะส่งเข้าประกวดโดยชุมชนนพเก้าหมู่ 5น้องเอิงเอ๋ยชื่อจริงว่านางสาวอานิดเอี่ยมสะอาดปัจจุบันนี่อายุ18 ปีเจ้าครับผมและต่อไปนะครับเป็นหมายเลข 8ครับชุมชนหมู่ 3ส่งเข้าประกวดครับน้องจังกลึมนางสาวสุภัสราบุตรชาครับปัจจุบันอายุ20 ปีครับและสุดท้ายหมายเลข 9 เจ้าสาวงามชื่อว่าน้องปังปอนชื่อจริงว่านางสาวพิสุดาวังกาวีส่งเข้าประกวดโดยชุมชนทุ่งเจริญหมู่ 5อายุปัจจุบัน20 ปีเจ้าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเจ้ามือนี่ก็คือกำลังเจอลูกหลานได้เด้ดอกไม้เนี่ยเจ้าถ้าดอกไม้สีแดง100 บาท100 คะแนนเจ้าและดอกไม้สีเหลืองนะครับ50 บาท50 คะแนนครับเขาคือกำลังเจอลูกหลานที่เปิ้นมีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีของพี่น้องชาวไทยพวนในงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนปีนี้ปี 2569กำลังเจอนะเจ้าตีพี่น้องร่วมเสียวันนี้ลูกหลานเฮานะเจ้าจะสามารถได้ครองตำแหน่งขวัญใจมหาชนกำฟ้าแล้วก็จะเข้าไปสู่5 คนสุดท้ายเลยเจ้านะครับตอนนี้นะเสียกันได้เต็ม
ที่เลย เต็มที่เลยครับ เจ้า เพราะดอกไม้เฮานักขนาดเลยนะครับ เจ้าจากชุมชนจักสารของหมู่บ้านตรงห้องเฮา ครับ นะเจ้ากับฝีมือของชุมชนก็เนี่ยมาเอ็ดมาเป็นดอกไม้เอาไว้เสียไว้เพื่อกำลังเจอกันนะครับ กำลังเจอนะครับ กำลังเจอมื้อนี้เฮาก็ดีเจอหลายได้มาเป็นพิธีกรคู่กับคุณหมอแอมแล้วก็มาที่กับบ้านที่แหม1 ปีดีใจหลาย เจอหลาย หลายกันครับ ตอนนี้นะเจ้าพี่น้องก็ร่วมเชียร์ได้กำเดียวเขาจะตัดสินเหลือ5 คน เดี๋ยวเขาจาก9 คนนะครับจะเหลือ5 คนสุดท้ายครับ แน่นอน1 ใน 5นั่นก็คือคนตีได้ขวัญใจมหาชนกำฟ้านะครับซึ่งจะเป็นคนตีได้ช่อดอกไม้นักที่สุดคะแนนนักที่สุดเลยครับ เราเข้าไปสู่รอบ5 คนเลยมีตำแหน่งแน่นอน วันนี้จะมีตำแหน่งธิดาเทพีกำฟ้า แล้วก็จะรองอันดับ1รองอันดับ2รองอันดับ3แล้วก็รองอันดับ4เจ้าครับผมและทั้ง5 ตำแหน่งเนี่ยวันพุธเขาก็จะมีขบวนแห่นะครับวันพุธนี้จะมีกระบวนแห่เริ่มตั้งแต่เวลาบ่าย3 โมงจากหน้าสำนักงานเทศบาลตรงโฮงมาถึงที่บริเวณจัดงานเจ้าสาวงามที่ได้ตำแหน่ง5 คนจะต้องนั่งมาบนขบวนโดยเจ้าแสดงความงดงามนะครับของปีนี้ครับเทพีกำฟ้า 2569 ครับสำหรับวันนี้นะเจ้าเขาก็ตึงขอบคุณมื้อนี้ดีเจอหลายเนาะขอบคุณชุดการแต่งกายพิธีกรวันนี้เป็นชุดลาวหลวงพระบางนะเจ้าจากแคทริยาผ้าสมัยใหม่และภูสิตาซึ่งเมืองหลวงพระบางเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรลาวตั้งต่อเหนือในอดีตซึ่งก็มีความสำคัญกับชาวไทยพวนเมืองเชียงขวางนะเจ้าทางด้านศิลปะวัฒนธรรมมาหมื่นแล้วเจ้าครับผมขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสาวงามเด้ตัวพี่ดังๆเด้ตัวพี่ดังๆเสียกันเนาะวันนี้และจากนั้นสาวงามจะเดินกลับเข้าหลังเวทีเจ้าและก็จะเป็นการแสดงของชุมชนต่อไปเจ้าตอนนี้ก็สาวงามก็กำลังจะเดินกลับนะครับแล้วก็เดี๋ยวพักคือคะแนนกันก่อนนะครับเนาะแล้วก็ระหว่างนั้นเขาจะมีการแสดงให้ทุกท่านได้ชมจากนั้นเขาจะประกาศว่าใครที่จะเข้ารอบ1 ใน 5นะเจ้าจะต้องเป็นสาวงามที่ได้ขวัญเจอมหาชนกำฟ้าอยู่แล้ว1 คนแล้วก็มีรุ่นแหม4 คนนะเจ้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยว5 คนนี่ก็จะต้องตอบคำถามนะเจ้าเพื่อจะไปคว้ารางวัลอันดับ1 2 3 4 5เจ้าใจแล้วนะครับสำหรับการจัดงานวันนี้เนี่ยเจ้าขอบคุณคณะกรรมการนะเจ้าจัดงานเนาะเทศบาลตำบลตงโฮงภายใต้การนำของท่านนายกสลาวุฒิเจ้าบึงโฮงเจ้าและก็ทีมงานท่านรองนายกเนาะวันนี้กับมาฮือกำลังเจอกันแล้วครับได้เลยนะครับนั่งฮือเป็นกำลังเจอกันอยู่ดีดังหน้าเวทีเด้เพราะว่าจะเป็นท่านรองทรงสุธนารองนายกเทศมนตรีตำบลตุงโฮงท่านรองบุญมีวรินทร์รองนายกเทศมนตรีนะเจ้าแล้วก็พันตำรวจโทหญิงทักษพรเสนาธรรมที่ปรึกษานายกคุณบรรลือฤทธิ์นะเจ้าอิมโดดเนาะเลขานุการนายกและก็ท่านสหทุกท่านที่เป็นกำลังเจอในมื้อนี้เจ้าขอบคุณคณะกรรมการนะเจ้าวดไปถึงท่านกำนันตำบลตงโฮงเนาะกำนันมงคลเสียงนาวนะเจ้าผู้ใหญ่บ้านหมู่1ผู้ใหญ่กาดวงสายานะเจ้าผู้ใหญ่บ้านหมู่2ผู้ใหญ่ชยพลราชเนตรผู้ใหญ่บ้านหมู่3ผู้ใหญ่กิติพงษ์วงศิริผู้ใหญ่บ้านหมู่4ผู้ใหญ่ลักพงษ์พร้อยแหวนผู้ใหญ่บ้านหมู่5ผู้ใหญ่เดนอันธานผู้ใหญ่บ้านหมู่6ผู้ใหญ่อำนวยผลแหลนและท่านประธานชุมชนตึงเก้าชุมชนเลยเจ้าเดี๋ยวตอนนี้ก็สาวงามทั้ง9 คนนะครับเดี๋ยวก็ได้เข้าไปพักนะครับแล้วก็คณะกรรมการก็ตอนนี้กำลังรวมคะแนนกันนะครับแล้วก็เราแหมสักกรรมนะครับเขาจะประกาศผลทั้งหมด5 ตำแหน่ง5 สาวงามด้วยกันนะครับเนาะเจ้าเตดึงในหั่นเจ้าคนใดที่ได้ขวัญเจอมหาชนหรือขวัญใจมหาชนกำฟ้าได้เข้าไปรอบ5 คนแน่นอนนะเจ้าเนาะตอนนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วพี่น้องที่อยู่ที่นี่ก็เป็นกำลังเจอกันหลายๆมาเสียกันนะเจ้าหลายเลย
แล้วก็มื้อนี้เจ้าเขาจะได้พอเจ้ามึงการแสดงลำดับต่อไปจะของเป็นของพี่น้องชุมชนทุ่งเจริญครับผมชุมชนทุ่งเจริญหมู่5นะครับกับการแสดงชื่อชุดโฮมขวัญไทยพวนนะครับผู้ควบคุมการแสดงคือคุณณัฐพรชัยเจริญครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงโฮมขวัญไทยพวนครับ
ส่งเสริมดีใจให้เจ้ามาเมื่อนี้ผมผลงานประจำปีในประเพณีเอาให้พวกผู้เจ้าส่งเสริมเย็นกายดวงก็เยือกฟองทันได้ปกป้องพวกครองลานเขาให้ควรแม่นแท้แม่ก็ส่งเจ้ามาม่วนกันส่วนขนาดตังวัฒนธรรมงามนาเพื่อนข้ามงามตระการตายามได้มาแลเห็นเมื่อท่านมาเป็นเคยที่ใครควรยามเมื่อเศร้าแดดร้อนหมู่เฮารับต้อนโตบาอาหารทำลงยามตะวันรับลอยทำลงยามตะวันรับลอยเฮาใหญ่น้อยมาห่วงสันจะอย่าลืมกันให้พวนเอาหน้า จบไปแล้วนะครับคุณแม่รอบนเวทีสักกรรมนะครับเนาะการแสดงนะครับโฮมขวัญไทยพวนจากชุมชนดุงเจริญหมู่ 5ครับ สำหรับอันนี้ขอสุมาเนาะประกาศ ผู้ใหญ่เจ้าผู้ใหญ่หมู่6นะเจ้าผู้ใหญ่เศรษฐการกาลังเจ้าขอสุมานะเจ้าประกาศพิษเนาะ เป็นผู้ใหญ่อำนวยพลแหลมก็อ่านตามตีเจ้าหน้าที่เทศบาลเปิ่นเขียนมาฮื้อนะเจ้าเนาะต้องขอสุมาอภัยตัวหมู่6ผู้ใหญ่เศรษฐการกาลังนะเจ้าเรียนเชิญนะเจ้าผู้มอบรางวัลเนาะเป็นกำลังเจอกับผู้แสดงขอเรียนเชิญมาข้างหน้าเลยเจ้าเรียนเชิญมาข้างหน้าเลย มาอยู่มองหน้าดีเด้เรียนเชิญนะเจ้าท่านพันตำรวจโทหญิงทักษพรเสนาธรรมเจ้าที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลตงโฮงเจ้าเรียนเชิญเจ้าเรียนเชิญเจ้าเจ้าขอเรียนเชิญนะเจ้ามอบนะเจ้ากำลังเจอกับสุดการแสดงนะผ้าสิ้นเปิ่นงามลายเป็นลายดอกซักสบายก็ลายดอกซักเนาะ งดงาม วันนี้ ค ง รับ ดงามขนาดเจ้าขอเรียนเชิญท่าน ท่านที่ปรึกษาถ่ายรูปเลยครับ ถ่ายรูปก่อนเจ้าอาจจะได้มึงหน้าเบึงตากันงามๆหลายเด้อเจ้าขอบคุณจัดหลายเจ้าและลำดับต่อไปนี้คณะกรรมการกำลังให้คะแนนว่าสาวงามซุมโซนใดที่จะเข้ารอบ5 คนแต่ที่แน่ๆขวัญใจมหาชนกำฟ้าเข้าไปอยู่แล้ว1 คน ก็จะเหลือรุ่นแถม4 คนเจ้าเดี๋ยวคณะกรรมการก็จะได้ส่งรายชื่อผู้เข้ารอบนะเจ้าส่วนในมือของพิธีกรอันนี้คือ2 คำถาม ซึ่งสาวงามที่ผ่านเข้ารอบ5 คนจะต้องตอบคำถามนะเจ้าพอตอบคำถามแล้วปุ๊บเขาก็จะเป็นการตัดสินการประกวดเทพีกำฟ้าไทยพวนประจำปี 2569 เจ้า ครับผมก็เป็นการแสดงไหวพริบปฏิภาณแถมอย่างหนึ่งนะครับแล้วในการคัดเลือกสาวงาม5 คนเนี่ยไผ่จะได้ตำแหน่งเทพีกำฟ้านะครับเนาะ ซึ่งวันนี้จะสังเกตหันว่าน้องๆนะเจ้าได้อู้ภาษา
ไทยพวนเจ้าลักรักษาเอกลักษณ์นะเจ้าได้เป็นอย่างดีเฮาพิธีกรอาจจะอู้บอกค่อยถูกนะเจ้าแต่ก็มีหัวใจเต็มร้อยนะเจ้าตีจะห่วมรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามกับพี่น้องตรงโฮงนะเจ้ามือนี่ก็ดีเจอหลายๆที่ได้ให้รับเกียรติจากเทศบาลตำบลตรงโฮงนะเจ้าคือมาเป็นพิธีกรกู่กันที่นี่นะเจ้าแล้วก็สำหรับช่วงนี้เจ้าสาวงามเจ้าตึงเก้าคนจะขึ้นมาแหมรอบหนึ่งแล้วก็จะมามอบของที่ระลึกนะเจ้าจากคณะกรรมการจัดงานเนาะจากนั้นเขาถึงจะประกาศเจ้าประกาศ5 คนสุดท้ายเขาจะประกาศขวัญใจมหาชนก่อนเจ้าเพราะว่าเปิ้นจะไปยืนรออยู่ตำแหน่ง5 คนนั่นเลยนะครับจากนั้นกันรุ่นแหม4 คนเจ้าอันเฮาเชิญสาวงามทั้ง9 คนบนเวทีก่อนเลยนะครับเจ้าขอเชิญทั้งเจ้าดีใจหลายแด้เปิ้นจวบกู้กันบ่ป้ากู้บ่ป้าเนื้อคู่แด้ครบแล้วเจ้าตึงสาวงามตั้ง9 คนต่อไปนี้เนี่ยเจ้าจะเป็นการมอบของที่ระลึกคือกับน้องๆที่เข้าประกวดดำดับแรกเจ้าขอเรียนเชิญท่านนายกสลาวุฒิหมื่นโฮงนายกเทศมนตรีตำบลตงโฮงมอบของที่ระลึกคือกับน้องๆหมายเลข1 ถึงหมายเลข 3เรียนเชิญเจ้าเจ้าพี่น้องเจ้าปรบมือต้อนรับนายกดังๆเจ้าโอ้
จัดงานยิ่งใหญ่แต้ๆเลยเจ้าปีนี้พี่น้องห้องเฮาเนาะพี่น้องไทยพวนนะเจ้าดีเจอหลายเนาะจัดงานยิ่งใหญ่สวยงามค่ะดิฉันนายกยืนอยู่กลางเวทีเจ้าสาวงามก็จะเดินไปฮับนะเจ้านายกยืนขยับมาด้านหน้าเห็มด้อยหนึ่งเดี๋ยวเชิญหมายเลขหนึ่งเจ้าหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งนะเจ้าเนาะหมายเลขหนึ่งนะเจ้าน้องฟางเจ้าจากชุมชนมูซีและนะคะหมายเลข2ค่ะน้องตังหอมเจ้าจ้าเบอร์ซุ่มโซนหมู่หนึ่งน้องตังหอมเจ้าจื่อละม้วนเนาะตังหอมนะและเจ้าน้องหมายเลข3ซุ่มโซนหมู่2น้องหมูเจ้าครับและขอบคุณนะครับท่านสราวุฒิหมื่นโฮงนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงเป็นอย่างสูงครับและลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณยุทธพันธ์บรรลือครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับ เจ้าสบจแพร่เจ้าเนาะได้ขึ้นมอบของที่ระลึก มอบรางวัลของที่ระลึกคือครับผู้เข้าประกวดหมายเลข4หมายเลข5และก็หมายเลข6ครับสุมาเตอร์เจ้าคุณบรรลือฤทธิ์เนี่ยเจ้าคุณบรรลือฤทธิ์อิมโดเจ้าอ่านว่าตะกี้ห้องสู่คุณบดินทร์เนี่ยเจ้า
เขียนอ่านตามคนเขียนนะเจ้าบอกตรงๆเลยเจ้าหน้าที่เขียนมาฮื้อนะเจ้าขอสุมาอภัยตัว ขอบพระคุณ นะ ครับ เจ้า ขอบพระคุณนั่นคุณวันลือฤทธิ์อินโดนะครับเลขานุการนายกเทศบาลตำบลทุ่งพงเป็นอย่างสูงครับ และตอนนี้สาวงามก็กำลังยืนยิ้ม เพื่อจะรอกำลังเจอจากทุกท่านในการที่จะลุ่นเข้ารอบนะว่าสาวงามชุมชนใดที่จะเข้ารอบ5 คนแต่ตีแน่ๆเจ้าถ้าได้ขวัญใจมหาชนกำฟ้าเข้าไปอยู่รอบ5 คนสุดท้ายแน่นอนนะเจ้า5 คนรอบสุดท้ายเนี่ยแน่นอนเลยเจ้าสำหรับการประกวดวันนี้นะเจ้ารางวัลการประกวดเจ้าถ้าได้เป็นนางงามกำฟ้าหรือเทพีกำฟ้าไทยพวนประจำปี 2569 จะให้รับเงินรางวัล 5,000 บาทพ่อมงกุฎสายสะพายและขันน้ำพานรองอันดับ1ได้รับเงินรางวัล 3,000 บาทพ่อมงกุฎสายสะพายและขันน้ำพานรองเจ้าครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะครับได้เงินสด 2,000 บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายขันน้ำพานรองรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3เงินสด 1,500 บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายขันน้ำพานรองครับเจ้าแล้วก็รองอันดับ4เจ้าจะได้รับเงินรางวัล 1,000 บาทพ่อมงกุฎสายสะพายขันน้ำพานรองเจ้าและก็นะเจ้าคนที่ได้ขวัญใจมหาชนเนาะได้2 รางวัลเลยนะถ้าขวัญใจมหาชนจะได้รับเงินรางวัลแถม 1,000 บาทแล้วก็เข้ารอบไปเลยเจ้าพร้อมสายสะพายตัวนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรายังมีผู้สนับสนุนจาก BSC Clinic นะครับคุณหมอสมัติจงวิริยานุรักษ์ครับผู้ก่อตั้ง BSC Clinic จังหวัดแพร่ครับมอบเช็คของขวัญให้กับผู้เข้าประกวดตัวนะครับโดยรางวัลชนะเลิศจะได้เช็คบัตรกำนันมูลค่า 25,000 บาทนะครับและรองชนะเลิศอันดับ1นะครับได้รับบัตรกำนันมูลค่า 10,000 บาทครับรองชนะเลิศอันดับ2ได้ 5,000 บาทอันดับ3นะครับได้ 3,000 บาทและรองชนะเลิศอันดับ4ได้ 2,000 บาทครับตอนนี้นะเจ้าน้องๆก็หับของทีละลึกเป็นตีเรียบร้อยแล้วจำเดียวเจ้าเขาจะฮื้อน้องๆเนาะได้ไปพักผ่อนก่อนนะครับสักหนึ่งเอาของขวัญของรางวัลไปเก็บด้านหลังเวทีใจแล้วครับเดี๋ยวจะได้มารุ่นรางวัลกันจะได้มาตอบคำถามเจ้าและขอเชิญน้องบนเวทีแห่งนี้ก็จะมีดนตรีให้ได้ฟังครับผมครับขอเชิญน้องมือ1นะครับนำน้องๆนะครับเข้าไปหลังเวทีเลยครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้ง9 คนตัวนะครับเบอร์2ครับเชิญเลยครับเจ้าวันนี้ขอบคุณคณะกรรมการเดินตัวกันเลยครับเบอร์3เบอร์4เชิญเลยครับเจ้าน้องๆลูกหลานก็จะนำของที่ระลึกที่ได้รับนะเจ้าเป็นกำลังใจที่กำลังเจอวันนี้มื้อนี้เจ้าเอาไปนะเจ้าพักผ่อนด้านหลังเวทีกันเดียวเขาฟังเสียงเพลงเพราะว่าเขามีเพลงม่วนๆนะเจ้าเนาะคือกับพ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเจ้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า5 คนสุดท้ายจะเป็นใครเจ้าโดยเขาจะประกาศสำหรับขวัญใจมหาชนก่อนคนแรกเลยนะครับและ5 คนนี้ก็จะขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับหลังจากนั้นแล้วปุ๊บถามคำถามเลยเจ้าเพราะว่า2 คำถามอยู่ในมือพิธีกรเรียบร้อยพอตอบคำถามแล้วปุ๊บบ่ต้องลงเลยเจ้าอยู่ที่นี่รุ่นรับรางวัลเลยนะเจ้าซึ่งคณะกรรมการวันนี้นะเจ้าต้องขอบคุณดร.ทัศนีดอนเนตรวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นะเจ้าขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพรจันฉายประธานงานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมมหาลัยเมโจเฉลิมพระเกียรติแพร่นะเจ้าเนาะแล้วก็คุณโยธินทัพทิมท้องผู้ในวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่นะเจ้าดร.พานุรังสีเดือนห้องผู้ช่วยอธิการบดีมหาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะเจ้าคุณธนชนกาท้องทุ่งผู้ทรงกยุบุตรและคุณขวัญเรือนยักษ์กระจายกิ่งกาชาติอำเภอเมืองแพร่เจ้าพี่ตายครับสงสัยจะไม่ได้ฟังเพลงแล้วครับนี่สงสัยจะไม่ได้ฟังเพลงแล้วเจ้าตอนนี้มาแล้วเจ้าผล5 คนสุดท้ายมาตีมือของพิธีกรของเรา2 คนแล้วนะครับเอาน้องๆเจ้าในตอนนี้นะเจ้าตอนนี้เจอน้องๆ
ขวัญใจมหาชน ขวัญใจมหาชน เดี๋ยวเราจะให้นางงามทั้ง9 คนนะครับ ขึ้นมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับพี่ต่ายครับ ทั้ง 9 คนขอเชิญ เสียงปรบมือต้อนรับสาวงามทั้ง 9 หมายเลขค่ะ ตื่นเต้นขนาดเจ้า ตอนนี้คะแนนขวัญเจอมหาชนหรือขวัญใจมหาชน นับคะแนน สูสีกันมากเลยครับ โอ้สูสีกันก้านกันนะเจ้าก้านกันไปน้อยเดียวเจ้าเดี๋ยวเชิญน้องๆทั้ง 9 คนมาลุ้นตัวกันเลยนะ ค ฮะ นมาลุ้นตัวกันเลยเจ้า เบอร์ 1 หมายเลข 2 ครับเชิญเลยครับ ตอนนี้น้องๆก็ได้ไปพักกลางเวที อาจจะดื่มน้ำกันเนาะเพราะว่า เชิญหมายเลข 3 บำ ค รุง รับ กำลังกันน้องงามๆตึงนั่นเลยเจ้าลูกสาวพี่น้องตรงห้องนะเจ้า และลำดับต่อไปนี้จะเป็นการประกาศขวัญใจมหาชน ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 1,000 บาท และเป็นผู้ที่เข้าไปอยู่ในรอบ 5 คนค่ะสุดท้ายค่ะ มอบรางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ โดยนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงค่ะเรียนเชิญค่ะค่ะเรียนเชิญนะคะท่านนายกเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะขวัญใจมหาชน รับเงินรางวัล 1,000 บาทพร้อมสายสะพายนะคะขวัญใจมหาชน นับจากการเชียร์ดอกไม้นะเจ้าที่พ่อแม่พี่น้องได้เชียร์และคือกำลังเจอลูกหลานนะเจ้าขวัญใจมหาชน ได้แก่หมายเลขได้แก่หมายเลข 6 ค่ะ หมายเลข 6 ครับนางสาวอาทิตยาชัยนินวงศ์หรือน้องแพมครับ ชุมชนหมู่ที่ 7 ส่งเข้าประกวดครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนนะเจ้าก็จะไปยืนอยู่ในตำแหน่ง 5 คนสุดท้ายเลยนะคะ ในรอบสุดท้ายรอตอบคำถามค่ะเจ้าตอนนี้นะคะรับมอบสายสะพายเจ้าขวัญใจมหาชน ได้แก่หมายเลข 6 เจ้าน้องแพมส่งเข้าประกวดโดยหมู่7เจ้า และก็รับมอบเงินรางวัลนะคะ 1,000 บาท มอบรางวัลโดยท่านนายกสราวุธนะเจ้าหมื่นโฮงเจ้านายกเทศมนตรีตำบลตรงโฮงนะเจ้าน้องขวัญใจมหาชนยืนอยู่ด้านหน้าเลยจ้า
น้องคือผู้ที่เข้ารอบ ด้านหน้าเลย หนึ่งคนแล้วนะคะ และผู้ที่เข้ารอบต่อไปค่ะ ได้แก่หมายเลข หมายเลข 3 น้องหมู นางสาวทัพมนวันพลแหลมครับ ชุมชนหมู่ 2 ส่งเข้าประกวดครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ ค่ะเข้ารอบนะคะ และต่อไปนะคะสาวงามที่เข้ารอบนะคะ อยู่เป็นคนที่ 3 ได้แก่หมายเลข 7 ค่ะ ชุมชนนพเก้าน้องเอิงเอยค่ะ หมายเลข 7 ครับนางสาวอานิสเอี่ยมสะอาดครับ น้องเอิงเอยชุมชนนพเก้าหมู่ 5 ส่งเข้าประกวดครับ และที่เข้ารอบต่อไปนะคะ ได้แก่หมายเลข หมายเลข 2 ครับ น้องตังหอมนะครับนางสาวฉันทินสาบรรลือครับ ชุมชนหมู่ 1 ส่งเข้าประกวดครับ และสาวงามที่เข้ารอบ หมายเลขสุดท้ายนะคะ ได้แก่หมายเลข 4 ค่ะ หมายเลข 4 นะครับนางสาวนัทริกาหมื่นโฮงครับ หรือน้องฟิล์มครับ ชุมชนร่มโพทองหมู่ 5 ส่งเข้าประกวดครับ ขอบคุณค่ะที่เหลือสาวงามนะคะทุกคน ขอแสดงความยินดีกับทั้ง ขอบคุณ 5 ท่านนะครับ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับสาวงามอีกทั้ง 4 ท่านด้านหลังด้วยนะครับ ค่ะขอบคุณน้องๆนะคะพักผ่อนด้านหลัง เชิญน้องๆ 4 ท่านนะครับ ค่ะ หลังเวทีนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ค่ะเรียนเชิญสาวงามเจ้าไอ้น้องขยับมาทางนี้นะเจ้ามาทางหน้ากลางเวที เดี๋ยวน้องๆจะได้เลือกคำถามนะเจ้าเนาะก่อยๆเนอะต่อไปนี้สาวงามทั้ง5 คนจะได้ตอบคำถาม ซึ่งอยู่ในมือของพิธีกรเรียบร้อย คือน้องเลือกได้เลย น้องหมายเลข 4ชื่อเล่นว่าน้องฟิล์มเจ้าน้องฟิล์มได้คำถาม ความยาว6 บรรทัดคำถามของน้องฟิล์มถามว่า ปัจจุบันสังคมไทยได้ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชน ความหลากหลาย และความเท่าเทียม โดยจะเห็นว่าผู้หญิงและเพศทางเลือกได้เข้ามามีบทบาทในตำแหน่งผู้นำของชุมชน สังคมและองค์กรมากขึ้นคำถามนะคะ ถามว่าคุณคิดว่าคุณสมบัติใดในตัวคุณ ที่สามารถทำให้คุณเป็นผู้นำที่ดีได้ และเพราะเหตุใดถึงเป็นคุณสมบัตินี้ ขอถามแหมกำเด้อคำถามมันยาวเด้6 บรรทัด ถามว่า ปัจจุบันสังคมไทยได้ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชน ความหลากหลาย และความเท่าเทียม โดยจะเห็นว่าผู้หญิงและเพศทางเลือก ได้เข้ามามีบทบาทในตำแหน่งผู้นำของชุมชน สังคมและองค์กรมากขึ้นคำถามนะคะ ถามว่าคุณคิดว่าคุณสมบัติใดในตัวคุณ ที่สามารถทำให้คุณเป็นผู้นำที่ดีได้ และเพราะเหตุใดถึงเป็นคุณสมบัตินี้อีน้องอ่านแหมกรรมหนึ่งกระไดเจ้าขอบคุณสำหรับคำถามด้วยเจ้า คุณสมบัติที่น้องมีน้องบ่ได้คิดว่าน้องเป็นคนเก่งหรือเปล่า แต่น้องเป็นคนที่พร้อมจะพัฒนาศักยภาพของตัวเอง
เธอมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นผู้นำของชุมชนหรือของทุกคนได้เจ้าขอบคุณเจ้า ขอบคุณ ต่อไป ครับ เจ้าเรียนเชิญ รับต่อ เจ้า ไปนะครับ เลือก2คำถามเลยนะครับ ได้คำถามความยาวเท่ากัน6 บรรทัด คำถามนะครับ ผู้หญิงยุคใหม่นอกจากหน้าที่การงานในการประกอบอาชีพหลักแล้ว บทบาทหน้าที่ในครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีคำถามคือ หากจะต้องเลือกสุภาพสตรีหนึ่งท่านมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของคุณ คุณจะเลือกสุภาพสตรีท่านใด และเพราะเหตุใดถึงเลือกสุภาพสตรีท่านนั้นขออีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้หญิงยุคใหม่นอกจากหน้าที่การงานในการประกอบอาชีพหลักแล้ว บทบาทหน้าที่ในครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีคำถามคือหากจะต้องเลือกสุภาพสตรีหนึ่งท่านมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของคุณ คุณจะเลือกสุภาพสตรีท่านใด และเพราะเหตุใดถึงเลือกสุภาพสตรีท่านนั้นครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้า น้องจะเลือกคนตีน้องอยากขออภัยเจ้า น้องจะเลือกสุภาพสตรีหนึ่งท่านนะเจ้าที่น้องอยากเป็นแบบอย่างของน้องนะเจ้าก็คือแม่น้องนะเจ้า เพราะว่าอาหารนั่นเหรอเจ้าก็เพราะว่าแม่คือหูติเอสเธอน้องได้เกิดมาแล้วน้องเอสเธอน้องได้มีชีวิตที่ดีมากๆเลยเจ้า แม่น้องเอสได้ทุกอย่างเจ้าบ่ว่าจะเป็นขับรถดำเลี้ยงงัวปู่ย่าแล้วก็เอสหน้าที่แม่ไปในโตได้ดีมากๆเลยเจ้าน้องก็เลยอยากจะได้แม่นะเจ้ามาเป็นแบบอย่างของน้องเจ้าขอบคุณเจ้า เจ้าคำถามนะคะและคำตอบหมายเลขต่อไปเจ้า หมายเลขต่อไปครับเหลือ2 หมาย คำ เล ถา ข มเลย เจ็ด ครับ เจ้า หมายเลขเจ็ดก็เส้นเดียวกัน ได้คำถามความยาว6 บรรทัด พิธีกรจะถามเป็นคำพื้นเมืองกับกลัวบ่เข้าใจบ่เข้าเจอก็เลยจะอ่านเป็นภาษาไทยเนาะในปัจจุบันงานประเพณีต่างๆของแต่ละท้องถิ่น มักจะจัดการประกวดเทพบุตรเทพีหรือสาวประเภท2ขึ้น โดยถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญของงานประเพณีเช่นเดียวกับการประกวดเทพีกำฟ้าไทยพวนคำถามนะคะ คุณได้อะไรจากการจัดการประกวดเทพีกำฟ้าไทยพวนและชุมชนได้รับผลดีอย่างไร ถามอีกครั้งนะคะฟังตั้งใจฟังเด้อปัจจุบันในงานประเพณีต่างๆของแต่ละท้องถิ่นมักจะมีการจัดการประกวดเทพบุตรเทพีหรือสาวประเภท2ขึ้นโดยถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญของประเพณีเช่นเดียวกับการประกวดเทพีกำฟ้าไทยพวนคำถามคุณได้อะไรจากการจัดการประกวดเทพีกำฟ้าไทยพวนและชุมชนได้รับผลดีอย่างไรค่ะ เจ้าก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้าส่วนตัวน้องที่ได้อาหารจากการประกวดเทพีกำฟ้าไทยพวนเป็นบ่เจ้า1คือน้องได้ประสบการณ์เจ้า2คือน้องได้ความกล้าแสดงออกเจ้าและอย่างที่3น้องสามารถเอาไปยื่นเป็นผลงานและเข้าต่อมหาวิทยาลัยได้เลยเจ้าส่วนคำถามที่2คือชุมชนได้รับผลดีอาหารจากการจัดงานกำฟ้าไทยพวนแล้วก็เทพธิดาและเทพบุตรเป็นบ่เจ้าชุมชนเฮานี่ได้ทั้งคือคนไทยน้องผู้จักชุมชนทุ่งโฮงและชุมชนหมู่ที่5ที่น้องส่งเข้าประกวดเจ้าแล้วก็ชุมชนของเขาก็
ขายเกี่ยวกับผ้ามอนโฮมเป็นบ่เจ้า แล้วก็สามารถทำให้คนภายนอกรู้จักผ้ามอนโฮมของเฮาได้เลยเจ้าขอบคุณเจ้า น้องขยับมาเลย3 บรรทัดนะครับ ถ้าหากคุณได้มีโอกาสแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านทุ่งโฮงจังหวัดแพร่คุณจะบอกถึงสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของบ้านทุ่งโฮงที่มาแล้วต้องห้ามพลาดเลือกมา1 สิ่งพร้อมแสดงความคิดเห็นอีกครั้งนะครับถ้าหากคุณได้มีโอกาสแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านทุ่งโฮงจังหวัดแพร่คุณจะบอกถึงสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของบ้านทุ่งโฮงที่มาแล้วต้องห้ามพลาดเลือกมา1 สิ่งพร้อมแสดงความคิดเห็นครับเจ้าก่อนสำหรับคำถามที่ถามน้องว่าถ้าหากน้องได้มีโอกาสแนะนำเพื่อกับนักท่องเที่ยวที่มาแอวบ้านตุ้งห้องนะเจ้าเพื่อน้องบอกถึงสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของบ้านตุ้งห้องที่มาแล้วต้องห้ามผ่านเลือกมา1 สิ่งพร้อมกับแสดงความคิดเห็นน้องก็จะเลือกเป็นผ้ามะฮ้อมบ้านเฮานี่แหละเจ้าเพราะว่าผ้ามะฮ้อมบ้านเฮาบ่ได้เป็นแค่ผ้ามะฮ้อมแต่มันแสดงถึงวิถีชีวิตคนพวนบ้านเฮาและวิถีการใช้ชีวิตและผ้ามะฮ้อมบ้านเฮายังเอ็ดให้คนในบ้านเฮาเนี่ยมีอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจให้กับชุมชนแห่งพร้อมเจ้าขอบคุณเจ้าและหมายเลขสุดท้ายเจ้าหมายเลข6เจ้าน้องหมายเลข6คนสุดท้ายคำถาม4 บรรทัดเจ้าถามว่าในโลกปัจจุบันที่วัฒนธรรมท้องถิ่นสามารถกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ท่านคิดว่าประเพณีกำฟ้าไทยพวนมีจุดเด่นอะไรที่สามารถสื่อสารสู่สังคมไทยและนานาชาติและจะนำจุดเด่นนั้นไปสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจอย่างมีศักดิ์ศรีได้อย่างไรถามแห่งกรรมนะเจ้าในปัจจุบันที่วัฒนธรรมท้องถิ่นสามารถกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ท่านคิดว่าประเพณีกำฟ้าไทยพวนมีจุดเด่นอะไรที่สามารถสื่อสารสู่สังคมไทยและนานาชาติและจะนำจุดเด่นนั้นสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจอย่างมีศักดิ์ศรีได้อย่างไรค่ะเจ้าก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะเจ้าสำหรับน้องคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านตุ้งโฮงก็คือผ้ามอฮ้อมเจ้าเพราะว่าตอนนี้ผ้ามอฮ้อมของบ้านเฮาก็ได้สู่ยูเนสโกแล้วนะเจ้าเป็นระดับนานาชาติของประเทศไทยนะเจ้าแล้วก็ยังมีงานกำฟ้าที่ยังเป็นรากฐานของคนบ้านตุ้งโฮงแล้วก็ของบ้านมูเฮาตีได้คนบ้านตุ้งโฮงเนี่ยมีชีวิตที่สามัคคีและก็รักกันรวมเจอกันที่งานกำฟ้าของเฮาเนี่ยได้มีวันนี้เจ้าน้องก็จะขอพัฒนาโดยการที่จะเป็นครีเอเตอร์ตัวน้อยๆคนหนึ่งที่งานกำฟ้าบ้านเฮานี่แหละคนอื่นได้ฮู้นอกจากจังหวัดแห่นอกจากจะขอคนระดับจังหวัดอื่นๆได้รับรู้ว่าบ้านเฮาก็มีดีมีอาหารที่น่ากินเส้นมีปาล์มไข่มีฝอเคียดมีเจลมาเด่นเจ้าขอบคุณเจ้าขอบเจอหลายเด้ออันนี้ก็คือคำตอบเจ้าจากสาวงามน้องคดมาทางนี้น้อยหนึ่งเอามาอยู่ตรงกลางเวทีนะ5 คนซึ่งคณะกรรมการก็จะให้คะแนน
แล้วก็5 คนนี่จะมีตำแหน่งอย่างแน่นอนนั่นก็คือตำแหน่งเทพีกำฟ้าประจำปี 2569 และก็เป็นรองเทพีเนี่ยเจ้ารองอันดับ1รองอันดับ2รองอันดับ3แล้วก็รองอันดับ4เจ้านะเจ้าช่วงนี้นะเจ้าก็จะมีนางงามกำฟ้านะเจ้าชื่อวันน้องฟ้าเนาะจะมาอำลาตำแหน่งตัวเดี๋ยวก่อนจะอำลาตำแหน่งนะครับขอให้น้องๆทั้ง5 คนนะครับได้เดินออกไปตั้งหน้าให้ทางกรรมการได้พอแห่งกำหนึ่งนะครับเจ้าเรียนเชิญเลยเจ้าสาวงามค่ะได้เลยค่ะเรื่องเลยเจ้าสาวงามพี่น้องต้นปีคือกำลังเจอลูกหลานเด้น้องเดินแล้วก็ไปหาคณะกรรมการเลยนะครับคนต่อไปเลยครับเดินต่อไปเลยเจ้าจากนั้นจะมีการขึ้นมาอำลาตำแหน่งของน้องฟ้านัทวราร่มเย็นนะเจ้าสาวงามปี67เจ้าเพราะว่าปีแล้วนี่บ่ได้จัดเนาะเป็นเทพีกำฟ้าปี 2567นะครับและน้องกติตามด้วยหมายเลขต่อไปเลยเจ้าน้องไปยืนเฮือกรรมการเปิ่นได้เบิงไกลๆแดเปิ่นใหญ่ได้ฮือคะแนนรอบสุดท้ายแล้วก็จะได้ตัดสินเนาะจะได้ตัดสินเลยนะครับเพราะว่า5 คนนี่วันพรุ่งนี้จะได้เข้าขบวนแห่แน่นอนเจ้าแต่วันพรุ่งนี้จะมีขบวนแห่ของพี่น้องชุมชนในตุงฮงนาจีห่วมใจกันสืบสานประเพณีขบวนแห่จะออกเวลา3 โมงบ่าย 3เพราะฉะนั้นนะเจ้าวันพรุ่งนี้สาวงามถึง5 คนนี่จะต้องนั่งมาในขบวนเจ้าและตอนนี้นะครับทั้ง5 คนนะครับก็จะไปคือคณะกรรมการนะครับได้ย้นชมครั้งสุดท้ายนะครับเพื่อจะได้เป็นคะแนนตัดสินแห่งกรรมหนึ่งนะครับสำหรับ5 คนสุดท้ายนี้นะครับแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นจะได้ตำแหน่งเทพีกำฟ้าปี 2569 ครับมื้อนี้ยังเหลือกะขอบคุณนะเจ้าเนาะเปิ้นบอกว่าขอบคุณหลายๆขอบเจอหลายนะสำหรับกำลังแรงเจอทุกท่านนะเจ้าที่มาห่วมเสียลูกหลานในมื้อนี้นะเจ้าเนาะงานกำฟ้าบ้านเฮาจัดยิ่งใหญ่สวยงามเจ้าด้วยพลังเจอจากพ่อแม่พี่น้องทุกคันวันพรุ่งนี้มาฮอขบวนแห่กันเจ้าครับผมตอนนี้นะเจ้ากรรมการก็จะมึงความงามแหมรอบนึงวันนี้ขอบคุณเนี่ยเจ้าคณะกรรมการจัดงานเทศบาลตำบลตุงโฮงเนี่ยเจ้าขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่สนับสนุนงบประมาณการจัดงาน300,000 บาทนะเจ้าขอบคุณเนี่ยเจ้าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่นะเจ้าขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าขอบคุณและก็ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของรางวัลเช็คของขวัญนะครับจาก BSC คลินิกครับคลินิกสัญญกรรมคลินิกความงามนะครับโดยคุณหมอสมมาตรจงวิริยานุรักษ์นะครับผู้ก่อตั้งนะครับได้มอบเช็คของขวัญให้กับผู้เข้าประกวดนะครับมูลค่าคนที่ได้ตำแหน่งชนะเลิศได้ 25,000 บาทเลยครับเจ้าและรองอันดับ1เนี่ยเจ้าได้เช็คของขวัญเนาะมูลค่า 10,000 บาทเนี่ยเจ้าแล้วก็รองอันดับ2ได้ 5,000 บาทรองอันดับ3ได้ 3,000รองอันดับ4ได้ 2,000เนี่ยเจ้าโอ้แต่ถ้าเปิ้นจะปั่นความงามเพื่อพิธีกรเนาะคลินิกความงามนะเจ้าปั่นความงามเพื่อพิธีกรก็ได้นะเจ้า จะได้ไปงามไปเปิ้นเนาะตอนนี้นะเจ้าสาวงามเรียบร้อยกับเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ความนักใจคือเป็นตีกรรมการเอานะครับเนาะสำหรับวันนี้แต่ละคนนะเจ้าก็เป็นคนงามเนาะเป็นลูกหลานที่มีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะการตอบคำถามนะเจ้าก็สุดยอดเลยเนาะตอบได้เป็นอย่างดีนะเจ้าสำหรับงานประเพณีกำฟ้าของพี่น้องไทยพวนนะเจ้าตุงโฮงก็ยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมานะเจ้าตามประเพณีดังเดิมตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษซึ่งไทยพวนในตำบลตุงโฮงมีความเชื่อว่าคนใดที่เข้าร่วมพิธีบวงสรวงกำฟ้าแล้วจะบ่ถูกฟ้าผ่าแต่จะต้องปฏิบัติตัว
ตามประเพณีนะเจ้านั่นก็คือต้องทำความดีละเว้นการทำบาปบวงสรวงบรรพบุรุษให้พยดาลและบูชาฟ้าเพื่อฟ้าคุ้มครองและปกปักรักษาคือมีความอยู่เย็นเป็นสุขเจ้าครับผมแล้วตอนนี้นะครับนอกจากจะกรรมการได้พอแล้วนะครับก็ได้รับของสนับสนุนนะครับของเพื่อเป็นกำลังใจนะครับจากชุมชนต่างๆที่ส่งนางงามเข้าประกวดในวันนี้ครับสำหรับวันนี้ถ้าว่าชุมชนใดที่นางงามบอกเข้ารอบก็คือว่าเขาได้มีส่วนในการอนุรักษ์รักษาประเพณีอันดีงามของบ้านเฮาเนาะพี่น้องจีจะเดินไปแอลตามซุ่มต่างๆของชุมชนซึ่งเป็นซุ่มวิถีชุมชนนะเจ้าก็สามารถจะไปได้เนาะงานก็จะมีวันพุธแหม1 วัน1 มีแหม1 วันวันพุธนะครับเนาะสำหรับวันพุธนี้มาคืนนะเจ้าตีเวทีนี่จะมีวงดนตรีเดอะเพื่อเจ้าครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวแฮมสักกรรมนะครับเราจะให้สาวงามทั้ง5นะครับได้พักผ่อนก่อนนะครับเพื่อทำการรวมคะแนนครับและลำดับต่อไปเดี๋ยวเขาจะมีการอำลาตำแหน่งนะครับเนาะเจ้าขอเสียงปรบมือกับสาวงามทั้ง5สาวงามค่ะและเลเชิญพักผ่อนด้านหลังเวทีนะเจ้าโอ้กำลังเจอยังโบมดนะเชียร์กันจนถึงรอบสุดท้ายไปเลยเจ้าสาวงามพักผ่อนด้านหลังเวทีได้นะเจ้าและลำดับต่อไปนี้จะเป็นการอำลาตำแหน่งของนางเทพีกำฟ้าปี 2567 เจ้าและวันนี้นะเจ้าสำหรับการจัดกิจกรรมต่างๆนักหลายเจ้าเนาะขอบคุณนะเจ้าขอบคุณชุดพิธีกรจากแคทเธอรีน
และน้องฟ้าจะยืนอยู่ด้านหน้าเวทีเลยนะเจ้า และได้กล่าวอำลาตำแหน่งค่ะ สวัสดีเจ้า น้องฟ้านางสาวนัทวราลมเย็น เทพีกำฟ้าไทยพวนปี 2567 เจ้า ก่อนอื่นน้องก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลตำบลตุงโฮงชุมชนหมู่ที่2ที่สนับสนุนการประกวดในครั้งนี้เจ้า ขอขอบคุณแม่น้าอ้อย แล้วก็ขอขอบคุณช่างแต่งหน้าช่างทำผมและแรงเชียร์จากทุกคนเจ้า สุดท้ายนี่น้องก็ขอเฮ้อพ่อแม่พี่น้องช่วยส่งกำลังเจอเฮ้อเทพีกำฟ้าไทยพวนปีนี้นำนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ค่ะนี่คือนะคะการกล่าวอำลาตำแหน่งนะเจ้าน้องฟ้านะเจ้าน้องฟ้าจื่อแต่ว่านางสาวนัทวราร่มเย็นเจ้านะคะซึ่งสวยงามมากนะคะในวันนี้ค่ะและลำดับต่อไปค่ะ เราจะมาลุ้นกันนะคะนางฟ้าก็ยังจะอยู่บนเวทีกับเรานะคะค่ะแต่จะไปเปลี่ยนชุดนะคะในช่วงนี้เราจะมีนะคะเสียงเพลงเนาะ เสียงเพลงดนตรีนะครับเพราะว่าพี่น้องเจ้าวันนี้เขามารุ่นกันเขาก็ตื่นเต้นมาได้นะเจ้าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยหนึ่งการตอบคำถามนี่สุดยอด ใช่แล้ว ตอบความงามนี่บ่มีใครยอมใครเลย3กองเชียร์นี่เหนียวแน่นขนาดทุกชุมชนเลยเจ้านะเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเขาจะมาลุ้นกันนะเจ้าว่า5สาวงามนะคะตรงใจท่านก็เนาะกรรมการทุกท่านนะเจ้าตัดสินด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมวันนี้ต้องขอบคุณท่านคณะกรรมการทั้ง6ท่านเจ้าครับผม แล้วก็อู้ถึงว่านะเจ้าประวัติของพี่น้องไทยพวนเนาะโดยเฉพาะบางตรงห้วงนะเจ้าเปิ้นบอกว่าพี่น้องตรงห้องเนี่ยอาชีพส่วนใหญ่เป็นการทำไร่ทำนาทำสวนกล้าขาย แล้วก็ยะพามอหอมเจ้าพามอหอมซึ่งวันแรกตะวันนี่เป็นกับมีการประกวดกันยิบผ้าน่ะเจ้าคุณหมอว้าวเจ้ามีการประกวดกันยิบผ้าเนาะซึ่งพามอหอมเนี่ยเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะเจ้าสืบทอดมาจากบรรพบุรุษแล้วก็เป็นชุดแต่งกายประจำที่นี่เป็นเอกลักษณ์ของคนตรงโฮงเจ้าเสื้อมอหอมนะเป็นถึงบอกว่าก็มีเพลงนะเจ้าใส่ตามสบายมอมใส่แล้วสมชายชาญแต่ก็ใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ไปแอลซังใส่ไปไรนาป่าเขาใส่ไปกินเหล้ากินข้าวไพรผู้ดีเศรษฐีมั่งมีหรือเจ้าใส่หมอหอมสีดำเป็นเงาวัฒนธรรมบูเฮาเจ้าเนื้อเจจ้าเจยังใส่เสื้อหมอหอมแล้วคุณน่ะจะไหนแปลกปลอมลืมใส่หมอหอมยังมีเลือลืมว่าหมู่เฮาคือเจ้าเนื้อลืมเสื้อหมอหอมแต่น้องตึงโต๊ะตึงวันการตัดสินมาแล้วค่ะเชิญสาวงามทั้ง5หมายเลขเจ้าขอเชิญสาวงามทั้ง5หมายเลขนะครับด้านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อลุ้นรางวัลนะครับผลการตัดสินตอนนี้อยู่ในมือของพวกเราแล้วนะครับพิธีกรเรียบร้อยเจ้าเนาะ
ขอขอบคุณดร.รัศดีดานเนตรวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ค่ะ ขอขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพรจันฉายครับประธานงานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ขอบคุณนันโยธินดับบินรองบริการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ ขอบคุณครับท่านดร.พานุรังสีเดือนโฮงผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ ขอบคุณคุณธนชนกาทองทุ่งปักต้องธิดาจวนแจ้งปี58ปริษาและคุณขวัญเรือนยักษ์กระจายค่ะกิ่งกาชาติอำเภอเมืองแพร่ค่ะ เอาแล้วนะครับทุกท่านตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นมากค่ะ ผมจะขออนุญาตประกาศนะครับรองชนะเลิศอันดับ 4 นะครับ และขอเรียนเชิญนะครับท่านพันตำรวจโทหญิงทักษพรเสนาธรรมค่ะที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงเป็นผู้มอบมงกุฎและสายสะพายค่ะ รวมไปถึงนะครับเรียนเชิญนะครับคุณยุทธพันธ์บรรลือครับสมาชิกสภาอบจ.แพร่นะครับได้มอบขันดอก ขัน นะครับ น้ำพานรองขันน้ำพานรองหรือเรียกว่าชื่อเล่นขันดอก ขันดอกนะเจ้าดอก ครับ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลยครับพี่ต่ายตื่นเต้นเนี่ย เหมือนตอนประกวดเองเลยนะ ตอนนั้นประกวด8 คนได้ที่ 9 เจ้า เขาสมัคร8 คนนะ สมัคร8 คนเจ้าพี่ตายได้ที่ 9 เจ้า รองอันดับ 4 นะคะ รองอันดับ 4 จะได้รับเงินรางวัลเงินสด 1,000 บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายและขันน้ำพานรองค่ะ เดี๋ยวค่ะ และขอเรียนเชิญนะครับผู้สนับสนุนครับนายแพทย์สมาร์ทจงวิริยานุรักษ์ครับจาก BSC คลินิกครับมอบบัตรกำนันด้วยนะครับขอเรียนเชิญบนเวทีนะครับ บอกของขวัญนะคะ ซึ่งเป็นมูลค่าบัตรกำนันมูลค่าร องอันดับ 4 ได้มูลค่า 2,000 บาท ค่ะ ในตอนนี้นะคะรองอันดับ 4 นะคะซึ่งจะมอบมงกุฎและสายสะพาย โดยพันตำรวจโทหญิงทักษพรเสนาธรรมค่ะที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงรองอันดับ 4 ได้แก่หมายเลข หมายเลข 6 ครับนางสาวอธิตยาชัยนินวงศ์หรือน้องแพมครับชุมชนหมู่ 7 ส่งเข้าประกวดครับ รองอันดับ 4 นะคะน้องแพมค่ะน้องแพม แสดง นะ ความ คะ ยิน เบอ ดี ร์ ด้วย 6 นะครับ ส่งการประกวดโดยหมู่ 7 ค่ะลำดับแรกนะคะก็จะสวมมงกุฎนะคะมงกุฎและสายสะพายนะครับโดยท่านพันตำรวจ มอบ พันตำร สา วย จโท สะ ห พา ญิ ย ง ก่อน นะครับ เล ทั ย ศ น้อง พ ได้ รเสนาธรรม 2 ตำแหน่งเลยนะคะกวนใจมหาชนด้วยค่ะ น้องแพมนะครับ มอบ ได้รางวัลขวัญใจมหาชนกำฟ้าด้วยนะครับ ค่ะ จากนั้นจะสวมมงกุฎนะคะ และนะคะเรียนเชิญค่ะ ตอนนี้สวมสายสะพายนะครับ สายสะพายเนี่ยมันจะมีที่แตบอยู่ด้านข้างนะคะ ครับผม ที่จะติดอยู่ด้านข้างนะคะจากนั้นมอบมงกุฎค่ะสวมไปเลยค่ะดันเข้าไปเลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ และนะคะมอบนะคะขันน้ำพานรองค่ะ โดยคุณยุทธพันธ์บรรลือสปจ.แพร่ค่ะ ครับผม ค่ะ พร้อ ม ม อง ทั้ง นิดนึง เงินสดนะครับมูลค่า 1,000 บาทนะครับ และขันน้ำพานรองนะครับ ค่ะมอบนะคะ 1,000 บาทพร้อมขันน้ำพันรองด้วยนะคะมอบรับขันน้ำพันรองด้วยจ้ามอบขันน้ำพันรองตัวนะเจ้าจากนั้นเนี่ยเจ้าจะเป็นรางวัลเนี่ยเจ้าสนับสนุนโดย BSC คลินิกเจ้า ครับสำหรับ BSC คลินิกนะครับคุณหมอปอนนะครับคุณนายแพทย์สมาร์ทจงวิริยานุรักษ์ครับมอบเช็คของขวัญบัตรกำนันมูลค่า 2,000 บาทครับ ไปใช้ได้นะคะสำหรับความงามที่คลินิก
BSC คลินิกแพร่นะคะค่ะขอบคุณนะคะค่ะเรียนเชิญสาวงามยืนตรงกลางถ่ายรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะกับผู้มอบรางวัลสาวงามจ๋ามองกล้องด้วยจ้าด้านหน้าจ้าก็ถ่ายรูปด้วยนะคะกับผู้มอบรางวัลค่ะค่ะและต่อไปจะเป็นรางวัลรองอันดับที่ 3 ค่ะรองอันดับที่ 3 นะครับขอได้รับเกียรติจากท่านดร.พานุรังสีนะครับผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับได้มอบมงกุฎและสายสะพายครับและคุณธนชนกาทองทุ่งนะคะผู้ทรงวุฒินะคะธิดาอดีตธิดาจวนแจ้งปี2558มาริซาปากล้องนะคะมอบเงินรางวัลแลกขันน้ำพานรองนะคะขอเชิญท่านดร.อนุรักษ์ศรีด้านหน้านั้นเลยนะคะค่ะและเดี๋ยวผู้ที่ได้เข้ารอบนางงามก็จะเดินลงไปนะครับรับมอบของนะครับและขอเรียนเชิญนะครับคุณหมอสมัติจงวิทยานุรักษ์นะครับ BSC คลินิกนะครับได้มอบเช็คของขวัญให้กับผู้เข้ารอบนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3นะครับด้านบนเวทีเช่นกันครับรองชนะเลิศอันดับ3นะคะจะได้รับเงินรางวัล 1,500 บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายและขันน้ำพานรองค่ะและได้รับนะคะเช็คของขวัญนะคะบัตรกำนันนะคะมูลค่า 3,000 บาทด้วยนะคะจาก BSC คลินิกค่ะรองอันดับ3ได้แก่หมายเลข7ครับนางสาวอานิสเอี่ยมสะอาดน้องเอิงเอ่ยชุมชนนพเก้าหมู่5ส่งเข้าประกวดครับน้องเอิงเอ่ยนะคะได้รองอันดับที่3นะเจ้าชื่อจริงว่านางสาวอานิสนะเจ้าอานิสเอี่ยมสะอาดน้องเอิงเอ๋ยนะเจ้าลูกแม่อ้อยเจ้าลูกสาวแม่อ้อยเนาะได้รับรางวัลรองที่3ดีเจหลายเจ้าลำดับแรกนะคะมอบสวมสายสะพายค่ะครับมงกุฎและสายสะพายนะครับโดยดร.พานุรังสีนะครับผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ครับค่ะสายสะพายจะมีที่ติดนะคะมองกล้องนิดนึงนะคะค่ะค่ะและมอบมงกุฎค่ะสวยๆนะคะค่ะมอบมงกุฎนะคะค่ะตอนสวมมงกุฎแล้วนะคะท่านผู้มองกล้องนิดนึงนะคะสวยค่ะขอบพระคุณค่ะและลำดับต่อไปคุณธนชนกาทองทุ่งนะคะปากองลิซ่าธิดาจวนแจ้งปี58นะคะความสวยยืดยงคงกระพันนะคะมา11ปีแล้วนะคะไม่มีใครล้มได้นะคะยังสวยนะคะและขันน้ำพานรองด้วยค่ะปากองครับค่ะเรียนเชิญค่ะเป็นเงินสดนะครับ 1,500 บาทและขันน้ำพานรองนะครับและต่อไปนะครับบัตรกำนันมูลค่า 3,000 บาทครับจาก BSC คลินิกครับเรียนเชิญนายแพทย์สมัติจงวิทยานุรักษ์ครับเป็นผู้มอบบัตรกำนันนะครับค่ะและก็จะยืนบันทึกภาพร่วมกันด้านหน้านะคะค่ะขอเสียงประมือขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะและต่อไปเป็นรองอันดับ2ค่ะขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงนะครับและขอเชิญน้องนางงามนะครับได้กลับเข้าประจำที่ครับลำดับต่อไปครับเป็นรองชนะเลิศอันดับ2ครับผมขอเรียนเชิญคุณโยธินทัพทิมทองผู้อำนวยการทททสำนักงานจังหวัดแพร่นะครับได้มอบมงกุฎและสายสะพายครับค่ะและเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพรจันฉายค่ะประธานงานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่มอบขันน้ำพานรองและเงินรางวัลค่ะและยังอยู่กับเรานะครับ BSC คลินิกนะครับนายแพทย์สมัติจงวิทยานุรักษ์นะครับสำหรับบัตรกำนันมูลค่า 5,000 บาทครับรองอันดับ2ตื่นเต้นแล้วนะฮะตอนนี้งวดลงมาเหลือ3คนแล้วนะคิดถึงเมื่อตอนประกวด ตอนนั้นรู้สึกยังไงฮะวันนี้จะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยมากเลยนะใช่ค่ะเคยคิดในฝันว่าได้ประกวดนะคะคุณหมอ
ค่ะถ้าชีวิตจริงคงไม่มีโอกาสนะคะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ หมายเลขสองค่ะน้องตังหอม หมายเลข 2 นะครับนางสาวชันทิสาบรรลือครับน้องตังหอม ชุมชนหมู่ 1 ส่งเข้าประกวดครับได้รองอันดับที่ 2 นะคะน้องตังหอมค่ะหมายเลข 2 นะคะได้รับรองอันดับที่ 2 นะคะมอบนะคะท่านโยธินทัพทิมทองค่ะผู้ในงานสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่นะคะจะมอบนะคะสายสะพายพร้อมมงกุฎค่ะและสวมมงกุฎให้กับผู้ได้รับรางวัลค่ะแล้วท่านมองกล้องนิดนึงนะคะท่านผอ.ค่ะขอบคุณค่ะจากนั้นนะคะจะเป็นการมอบขันน้ำพานรองและเงินรางวัลค่ะครับผมโดยนะคะรองชนะเลิศระดับ 2 นะครับจะได้รับเงินรางวัล 2,000 บาทครับพร้อมขันน้ำพานรองนะคะและเหลือ2 สาวงามเดี๋ยวเราจะมายืนข้างหน้าเดี๋ยว2 สาวงามเราจะมายืนจับมือกันด้านหน้านะฮะและ BSC ค่ะ BSC คลินิกนะครับนายแพทย์สมาร์ทจงวิริยานุรักษ์ครับมอบบัตรกำนันมูลค่า 5,000 บาทตื่นเต้นนะคะดีใจตื่นเต้นนะและดีใจแทนทุกคนด้วยนะคะวันนี้ที่ดีใจมากที่สุดคือกำลังแรงเชียร์ดีเจอหลายแดขอบพระคุณนะครับ2 หมายเลขนะคะตอนนี้ขอบพระคุณนะครับท่านขอบพระคุณค่ะผู้มีเกียรตินะครับที่ได้มามอบรางวัล2 สาวงามยืนอยู่หน้าเวทีเลยค่ะ2 สาวงามที่เหลือนะคะตรงกลางเลยนะฮะด้านหน้าเวทีเรียนเชิญค่ะสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะเทพีกำฟ้าจะมอบรางวัลโดยท่านสราวุฒิหมื่นโฮงนะคะนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงค่ะและคุณวิรยาหมื่นโฮงภรรยานะคะและส่วนรองอันดับ 1มอบรางวัลโดยคุณขวัญเรือนยักษ์กระจายนายกกิ่งกาชาติอำเภอเกียรตินายนะคะกิ่งกาชาตินะคะกิ่งกาชาติอำเภอเมืองนะคะและนะคะดร.ทัศนีดอนเนตรค่ะวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ค่ะตื่นเต้นกันไหมฮะตื่นเต้นกันไหมตื่นเต้นเลยค่ะและผมจะขอประกาศผู้ชนะเลิศการประกวดเทพีกำฟ้า 2568 ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายและขันน้ำพานรองค่ะและได้รับนะคะบัตรกำนันจาก BSC คลินิกมูลค่า 25,000 บาทค่ะพร้อมไหมครับพร้อมไหมรางวัลชนะเลิศเทพีกำฟ้า 2569 ได้แก่หมายเลข 3นางสาวน้ำมนต์วันพลแหลมหรือน้องหมูครับชุมชนหมู่ 2ส่งเข้าประกวดเทพีกำฟ้าปีนี้นะคะน้ำมนต์วันพลแหลมค่ะหรือน้องหมูค่ะนะคะหมายเลข 3นะคะและแน่นอนครับรองอันดับ 1นะครับได้แก่หมายเลข 4ค่ะนางสาวนริกาหมื่นโฮงหรือน้องฟิล์มครับชุมชนร่มโพทองหมู่ 5ส่งเข้าประกวดค่ะเชิญขึ้นมอบรางวัลค่ะท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงนะคะท่านนายกสราวุฒิหมื่นโฮงและคุณวรรยาวีรยาหมื่นโฮงค่ะขึ้นมอบรางวัลนะคะเรียนเชิญค่ะจากนั้นนะคะจะเป็นการมอบรองอันดับ 1นะคะเป็นลำดับต่อไปค่ะแล้วก็ขอเชิญนะครับทาง BSC คลินิกนะครับได้มอบเช็คของขวัญบัตรกำนันมูลค่า 25,000 บาทครับโดยนายแพทย์สมาร์ทจงวิริยานุรักษ์ครับขอเรียนเชิญท่านนายก
เทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงนะครับเป็นและท่านภรรยานะครับรวมถึงคุณหมอสมัติจงวิริยานุรักษ์ครับเจ้าของ BSC คลินิกครับ ค่ะเรียนเชิญขึ้นมอบรางวัลเลยนะคะ ขอเชิญท่านนายก เดี๋ยวค่ะเทวีกำฟ้าค่ะรับมอบรางวัลนะคะลำดับแรกนะคะเป็นการสวมสายสะพายและมงกุฎค่ะ โดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮงค่ะค่ะและเรียนเชิญนะคะค่ะขอบคุณค่ะจากนั้นเรียนเชิญคุณวิริยาค่ะนะคะมอบขันน้ำเงินรางวัลและขันน้ำพานรองค่ะซึ่งเงินรางวัลนะครับมูลค่า 5,000 บาทนะครับพร้อมขันน้ำพานรองครับ และเรียนเชิญนะครับนายแพทย์สมัติจงวิริยานุรักษ์ครับ BSC คลินิกมอบบัตรกำนันมูลค่า 25,000 บาทได้สวยงามกันเลยนะคะ จัดเต็มนะฮะค่ะคุณหมอคะจัดสำหรับพิธีกรก็ได้นะคะได้สวยได้งาม ขอบคุณนะคะขอบคุณคนสายงานจาก BSC ค่ะคลินิกแพร่นะคะค่ะและเรียนเชิญค่ะจาก BSC ค่ะมอบบัตรกำนันนะคะมูลค่า 25,000 บาทค่ะค่ะเรียนเชิญคุณหมอค่ะค่ะและหลังจากนั้นนะคะเรียนเชิญมอบรองอันดับ1ค่ะเรียนเชิญคุณขวัญเรือนยักษ์กระจายค่ะกิ่งกาชาติอำเภอเมืองแพร่ค่ะและท่านดร.ทัศนีนะครับท่านทัศนีดอนเน่นะครับวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ครับขอเรียนเชิญนะครับมอบสายสะพายมงกุฎนะครับขันน้ำพานรองนะครับพร้อมทั้งเงินรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับ1นะครับรองชนะเลิศอันดับ1นะคะนั่นก็คือหมายเลข4หมายเลข4นะครับน้องฟิล์มครับจากชุมชนร่มโพทองหมู่เข้าประกวดครับปี1ปีนี้เป็นน้องนะคะนั่นก็คือน้องหมูนะคะน้องหมูนะคะกมลวันพลแหลมค่ะค่ะเรียนเชิญค่ะมอบสายสะพายนะคะจากนั้นนะคะท่านจะมอบมงกุฎนะคะให้กับสาวงามเจ้าวันนี้ดีเจอหลายนะเจ้าขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องบ้านหงโฮงผู้คันนะเจ้าที่ให้โอกาสน้องตายและคุณหมอแอมได้ทำหน้าที่พี่ก่อนในการประกวดคืนนี้นะเจ้าอย่างเลิศก่อมือนี่ก็ขอบคุณนะเจ้าขอบคุณหลายๆเด้อนะเจ้าขอบคุณทุกคนเลยนะครับและขอเชิญนะครับ BSC คลินิกครับนายแพทย์สมัติจงวิริยานุรักษ์ครับมอบบัตรกำนันมูลค่า 10,000 บาทนะคะค่ะน้องมาริสาและเรียนเชิญสาวงามนะคะยืนด้านหน้าเวทีเลยค่ะเรียนเชิญจ้าสาวงามจ๋าไปด้านหน้าเวทีเลยค่ะและเรียนเชิญบันทึกภาพด้วยนะคะเรียนเชิญท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะคะผู้มอบรางวัลอีกครั้งหนึ่งและเรียนเชิญบันทึกภาพร่วมกับคณะกรรมการด้วยนะคะค่ะเรียนเชิญสาวงามจ้าวันนี้นะคะขอบคุณนะคะที่เลี้ยงนางงามทุกท่านด้วยนะคะและเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับและสาวงามอีกทั้ง4ท่านนะครับบนเวทีนะครับด้านหน้าเลยเพื่อบันทึกภาพร่วมกันในปีนี้นะครับ
ทีนี้เรา หลังจากมอบแล้วนะคะก็5 ท่านนี้ยืนอยู่ด้านหน้าเลยขยับไปเวทีกว้างๆด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะท่านครับ ใช่ ด้านหน้า ค่ะ เลย ค่ะลำดับแรกนะคะ ก็จะถ่ายรูปนะคะ พร้อมกับท่านคณะกรรมการท่านยกคณะกรรมการจัดงาน จากนั้นจะเหลือแต่สาวงามนะคะ สาวงามทั้ง 5 ขยับขึ้นหน้าไปอีกสัก1 ก้าวได้ไหมครับทั้ง 5 ท่านจะได้ให้ท่านผู้ใหญ่นะครับได้มีพื้นที่ในการถ่ายรูปร่วมกันทางด้านข้างนะครับทางด้าน ถ้าที่จะยืนถ่ายรูปนะคะกรุณาอย่ายืนซ้อนกันนะคะว่าท่านจะมองไม่เห็นนะคะโอเคเราจะจัดที่นั่งให้ทั้งสาวงามทั้ง 5 ได้นั่งด้วยนะครับ และท่านนายกค่ะท่านนายกยืนอยู่ตรงกลางด้านหลังสาวงามค่ะและท่านผู้เกียรตินะคะยืนอยู่ด้านหลังนะคะท่านท่องเที่ยวและกีฬาท่านผู้การสำนักงานการท่องเที่ยวท่านวัฒนธรรมจังหวัดค่ะเรียนเชิญค่ะ ครับเพื่อความสวยงามนะครับตอนนี้รู้สึก ใช่ค่ะ จัดได้อย่าง เพื่อความสวยงาม ลงตัว นะคะ สวยงามแล้วนะครับบันทึกภาพ สำหรับ ะค วันนี้นะคะเรียนเชิญป้ากล้องลิซ่าป้าลิซ่าธิดาจวนแจ้งนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะเจ้าได้ตามของพิธีกรนะคะ น้องต่ายนพมาศอินจันทร์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ